สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้บอกได้เลยนะคุณผู้ชมครับห้ามกระพริบตาเด็ดขาดเลยนะฮะดุเดือดกันจริงๆนะครับเอาประเด็นเรื่องของผู้ว่ากทมก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ก็คิกออฟอย่างเป็นทางการในการเปิดรับสมัครนะฮะผู้ที่จะชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับคุณผู้ชมแน่นอนเจ้าของพื้นที่เก่าอาจารย์ชัดชาติสิทธิพันธ์นะฮะปั่นจักรยานมาเลยนะครับมาลงสมัครนะฮะคุณผู้ชมครับโพลหลายสำนักก็ชี้ว่าอาจารย์ชัดชาติเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งแต่อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับเพราะนักวิเคราะห์การเมืองเขามองสวนทางกันนะฮะบอกว่าศึกป้องกันแชมป์ครั้งนี้อาจจะไม่ได้ง่ายไม่ได้แบเบอร์แบบนั้นนะครับเพราะถ้ายังไม่กล้าที่จะแตะโครงสร้างอำนาจเดิมแล้วก็คู่แข่งอย่างค่ายสีส้มหรือสีฟ้าก็คือประชาธิปัตย์ก็พร้อมที่จะตีตื้นขึ้นมาได้ทุกเมื่อนะครับนี่คือศึกชิงผู้ว่ากทมครับข้ามมาดูประเด็นเพื่อนบ้านอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องติดตามคุณผู้ชมครับไทยกัมพูชาแน่นอนเรายังจับตากันอย่างต่อเนื่องถึงความเคลื่อนไหวทางด้านของฝั่งกัมพูชานะครับรอบ3จะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ต้องติดตามนะความเคลื่อนไหวที่เขาเติมกำลังเข้ามาชายแดนยั่วยุเราตลอดเวลานะครับคุณผู้ชมครับแต่มันมีประเด็นหนึ่งนะฮะที่มันลามไปสู่การช่วยชีวิตคนแล้วคุณผู้ชมครับสปป.ลาวนะครับปรากฏว่าฝนตกหนักถูกต้องไหมฮะแล้วอุโมงค์ถ้ำนี่แหละครับพอฝนตกหนักมันก็ท่วมเข้าไปมีคนงานสปป.ลาวติดอยู่ข้างใน7 คนครับและทีมที่เข้าไปช่วยภารกิจในการกู้ชีวิตช่วยชีวิตนะฮะก็เป็นทีมของคนไทยและยังมีหนึ่งในทีมที่เคยเข้าไปช่วยนะ13หมูป่าจำได้ไหมฮะจากชาวต่างชาตินี่แหละครับคุณผู้ชมครับแต่ปรากฏว่าท่ามกลางเสียงความชื่นชมของทั่วโลกมาที่ทีมกู้ภัยทุกชาติที่ตรงนี้นะครับโดยเฉพาะทีมชาติของคนไทยนี่นะฮะก็มีชาวกัมพูชาบางคนครับซึ่งผมต้องบอกว่าชาวกัมพูชาคนนี้อาจจะถูกรัฐบาลเขากดขี่ข่มเหงจนทำคลิปออกมาล้อเลียนกู้ภัยไทยครับแล้วตั้งคำถามว่าไอ้กู้ภัยไทยที่เข้าไปเนี่ยตกลงคุณไปช่วยชีวิตหรือจะมาทำคอนเทนต์หรือเปล่าเฮ้ยทั่วโลกเขาชื่นชมกันอยู่นะช่วยชีวิตคนเป็นเรื่องซีเรียสนะเอาแหละผมเข้าใจนะคุณจะรักชาติยังไงใช่ไหมทุกคนก็รักชาติหมดแหละแต่นี่มันเป็นภารกิจที่มันไม่ควรที่จะเอาเรื่องของความบาดหมางระหว่างประเทศเนี่ยเอามาบูลลี่กันวิเคราะห์ประเด็นนี้แน่นอนนะครับรวมถึงความพยายามบนเวทีโลกนะเวที UNSC ที่ทางกัมพูชาพยายามที่จะขยี้ไทยแต่เจอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเราสวนกลับหงายเงือบกันไปเลยทีเดียวต้องติดตามนะครับคุณผู้ชมครับและแน่นอนก็ยังมีศึกระหว่างค่ายส้มกับศึกสวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับว่าตกลงเนี่ยเขาจะเอากันให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยใช่หรือไม่วันนี้มาวิเคราะห์กันนะครับท่านแรกนะครับผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ธนพร ศรียากูลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับคุณทินครับสวัสดีครับอาจารย์ศิโรจน์ครับนักวิชาการอิสระครับอาจารย์ศิโรจน์คล้ามไพบูลย์สวัสดีครับนี่หัวข้อคุณเนี่ยจะให้ผมกับอาจารย์ศิโรจน์คุยกันทั้งคืนใช่ไหมเนี่ยหัวข้อสุดท้ายใช่ไหมไม่ใช่ดูมันเยอะจังเลยแป๊บเดียวเราวิเคราะห์กันแบบเจาะลึกไม่เอาน้ำอย่างให้อาจารย์ศิโรจน์กับผมคุยกับคุณถึง6 ทุ่มนะเอาเนื้อเอาเรื่องของผู้ว่าราชการก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับท่านผู้ว่าชัดชาติก็ปั่นจักรยานมาและผู้สมัครท่านอื่นๆก็ตบเท้ากันเข้ามาสมัครแล้วก็จับหมายเลขกันตั้งแต่เช้าตรู่นะครับเจ้าของพื้นที่เดิมแน่นอนอาจารย์ชัดชาติสิทธิพันธ์นะฮะปั่นจักรยานสมัครด้วยตัวเองครับในฝั่งของคู่ชิงที่น่าจับตามองก็คือจากพรรคประชาชนนะครับดร.โจชัยวัฒน์สถาวรวิจิตรนะฮะคุณผู้ชมครับมาพร้อมกับนโยบายกรุงเทพโปร่งใสด้วย AI จับโกงใช่ไหมส่วนทางด้านของพรรคประชาธิปัตย์นะครับคุณอนุชาบุรพชัยศรีมาพร้อมกับกำลังใจจากคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะฮะมาช่วยตะโกนเชียร์สร้างสีสันและย้ำจุดยืนการเมืองแบบสุจริตนะครับสำหรับบรรยากาศการจับหมายเลขเป็นไปอย่างเรียบร้อยผู้สมัครแต่ละท่านมาถึงที่ก่อนเวลาก็ได้รับสิทธิ์จับหมายเลขกันอย่างพร้อมหน้าอาจารย์ชัดชาติได้หมายเลข9ครับหือฮานะฮะเพราะว่าหลายถ้าคนไทยชอบหมายเลข9เป็นเลขมงคลนะ9หน้าอะไรแบบนี้นะครับได้ไปนะครับส่วนดร.โจจากพรรคประชาชนนะฮะได้หมายเลข10หมายเลข10นะครับและคุณอนุชาประชาธิปัตย์เนี่ยได้หมายเลข5ขณะที่คุณมริกาบุญมีตระกูลมหาสุขนะฮะพี่ติ่งนี่นะครับลงสมัครในนามอิสระนะครับ
เดินทางมาหลังพ้นเวลากำหนด เล็กน้อย ครับ เนื่องจากท่านติดสัมภาษณ์สื่อเนี่ยฮะ อ๋อ ติดวิ่งมาพยายามวิ่งมาแล้ว ครับ สุดท้ายไม่ทัน จับฉลากไม่ทัน ไม่ได้จับฉลากก็ได้เบอร์อัตโนมัติไป อ่า หมายเลข 14 โอ้ ครับ วาเลนไทน์เลย อันนี้คือกล่าวไว้คนอื่นเขาต้องจับฉลากไงตัวเองไม่ต้องอยู่คนเดียว อ่า เท่ กุมภา เท่ อันนี้ก็เท่อีกรูปแบบหนึ่งนะอาจารย์นะ อย่างนี้โพลนิดนึง ผมขออธิบายโพลแล้วเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านวิเคราะห์นะครับ North Bangkok Pro เปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 พฤษภาคมที่ผ่านมา จากตัวอย่าง 2,297 ในประเด็นเลือกตั้งผู้ว่ากทม ปี 69 นี้นะครับ เมื่อถามว่าบุคคลที่ท่านสนับสนุนให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่ากทม ผลปรากฏว่าอาจารย์ชัดชาตินำโด่งมาเลยอันดับ1 69 เลยนะฮะ อันดับ 2 ครับ 8.1 ก็คือดรโจจากพรรคประชาชน อันดับ 3 ดรมณิกา ครับ 4.6% นะครับ แต่มีประเด็นหนึ่งที่อาจารย์จ๊ะพูดไว้น่าสนใจนะ อาจารย์ศิโรจน์ ครับ อาจารย์จ๊ะมองว่าหากการทำงานของกรุงเทพยังคงวนเวียนอยู่เพียงการแก้ปัญหาหน้างานแบบเดิมๆ โดยไม่กล้าตั้งคำถามหรือท้าทายโครงสร้างอำนาจที่แช่แข็งไว้ ก็ไม่ต่างอะไรกับการนำ AI มาบริหารงาน มันขนาดนั้นเลยเหรอฮะ เอาขนาดนั้นสิ โอ้ คือถ้าเราเอนจอยกับนายช่างใหญ่ ผมไม่เรียกผู้ว่าด้วยนะ ถ้าเราเอนจอยกับนายช่างใหญ่นะครับ มีปัญหาซ่อมได้ ฮะ เอา AI มาเป็นผู้ว่าเผลอๆประสิทธิภาพดีกว่า อุ้ย เพราะอะไรครับ แรง เพราะนายช่างใหญ่เนี่ยสมองคนเราเนี่ย ฮะ นะครับเทียบกับไอ้ข้อมูลขนาดใหญ่เนี่ยนะครับ ที่ AI ใช้คอมพิวเตอร์ในการมาช่วยประมวลผลเนี่ย ครับ นะครับยังไงเสียเนี่ย AI เนี่ยนะครับประสิทธิผลเนี่ยนะครับมันไม่มีเหนื่อยมันไม่มีล้า ฮะ นะครับแต่คนเนี่ยมันเป็นมนุษย์มันมีเหนื่อยมีล้า ครับ นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงได้เรียนว่าวันนี้เนี่ยผมทราบดีนะครับว่าเอาแหละ 4 ปีแรกนะครับของท่านอาจารย์ชัดชาตินะครับ ท่านก็ทำหน้าที่ได้ตามเป้าหมายที่ท่านตั้งไว้ ฮะ เพียงแต่ผมจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเราอย่าไปคิดแค่ว่าผู้ว่าเนี่ยเป็นนายช่างใหญ่นะครับถนนเสียก็ไปปะหลอดไฟเสียก็ไปเปลี่ยนนะครับน้ำมันรอระบายอยู่ก็ไปสูบวันนี้กทมเป็นมหานครระดับโลกแล้ว ฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องคิดใหญ่กว่านั้นว่าแล้วเราอยากให้อนาคตกทมเป็นอย่างไรถูกไหมครับ คราวนี้พอเราบอกว่าอยากให้อนาคตกทมเป็นอย่างไร เราก็ต้องไปดูว่า แล้วถ้ามันจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยนะครับ ครับ มีอุปสรรคอะไร ซึ่ง ฮะ แน่นอนครับ พระราชบัญญัติกรุงเทพมหานครเนี่ยมันเป็นอุปสรรคแน่ๆเพราะมันออกมาตั้งแต่ปี 28 ครับ ปีนี้เนี่ยนะครับ 41 ปีแล้ว อืม คราวนี้ผมก็บอกว่าถ้าเราเนี่ยนะครับตั้งคำถามแบบนี้ว่าเราอยากให้กทมสมมุตินะ อยากให้เป็นเมืองที่ยุติธรรมสำหรับทุกคน ไม่ว่ายากดีมีจนอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าเฮ้ยแล้วเราจะทำเรื่องแบบนั้นเนี่ยนะครับไอ้กฎหมายที่มันจำกัดอำนาจผู้ว่ากทมมันเป็นอุปสรรคหรือเปล่าล่ะ ถ้าเราบอกว่ามันเป็นอุปสรรคซึ่งอาจารย์ชาติชาติก็ยอมรับเองนะครับแล้วมันจะแก้ไขอุปสรรคนี้ยังไง ถ้าผู้ว่ากทมเป็นได้แค่นายช่างใหญ่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมนึกว่าวันนี้เราต้องคิดไปไกลว่าเฮ้ยปัญหากทมวันนี้นะครับหรืออนาคตของกทมมันมากกว่านะครับความชำนาญแบบนายช่างใหญ่ เราต้องการนะครับคนที่มาออกแบบคนที่มองว่ามหานครของโลกแห่งนี้มันจะไปยังไง แตะโครงสร้างมากันเถอะ ต้องแตะครับแล้วผมก็บอกว่าเรามีตัวเลือกอย่างน้อย 2 ตัวเลือก ฮะ ที่เขามีแพ็กเกจใหญ่ ฮะ คือส่งผู้ว่าส่งสกแล้วก็เชื่อมโยงกับสภาใหญ่ด้วย ฮะ อย่างน้อยคุณไม่ชอบส้ม คุณก็ไปเลือกผู้ว่าสีฟ้าก็ได้ ผมพูดแบบนี้จริงๆ แล้วผมก็ยืนยันว่าวันนี้เนี่ยนะครับ เลิกคิดเลยว่าการเมืองท้องถิ่นเนี่ยไม่สัมพันธ์กับการเมืองระหว่างประเทศโทษ ระดับประเทศ เอาแค่อาจารย์ชัดชาติจะแก้กฎหมายเนี่ยถามว่าวันนี้ต่อให้คนกทมเลือกอาจารย์ชัดชาตินะครับ 5 ล้านเสียง ครับ อาจารย์ชัดชาติก็แก้พระราชบัญญัติกทม 2528 ไม่ได้ เพราะถ้าไม่ เอ้า มี ก็อาจารย์ชัดชาติแกมีสสที่ไหน แกรังเกียจ โอเค การเมืองจะตาย ขนาดสกมาอิงแกเนี่ยขอโทษนะแกยังพยายามถีบออกเลย พวกฝั่งสกก็พยายามไปแปะสีเหมือนบ้างฟอนต์อักษรเหมือนบ้างจนแกต้องมาขู่ดำเนินการทางกฎหมาย นั่นหมายความว่าอาจารย์ ผมก็รอ จะบ ดูอยู่นะว่าจะดำเนินการกี่โมง โอเค นะฮะอย่าให้คนเขานินทา โอเค เอาเป็นว่าอาจารย์จ๊ะมองว่า ผมมองในเชิงโครงสร้างหลักๆว่ามันต้องไปทั้งแพ็กเกจ ถ้าไม่ไป นถึง แพ็กเกจ จะเห็นอนาคตของมหานครแห่งนี้ได้นะครับ อาจารย์ศิโรจน์เห็นด้วยไหมครับว่าจริงๆอะถ้าสมมติจะทำแค่เนี้ยก็ ครั เป็น บ นายช่างใหญ่เอา AI มาทำเผื่อๆ AI ทำได้ดีกว่าด้วย
คือผมว่าแค่เอาเป็นในช่างใหญ่ที่ดีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับอย่างบ้านผมเนี่ยนะครับก็อย่างที่คุณทินทราบว่าบ้านผมเนี่ยนะครับสร้างรถไฟฟ้าปุ๊บบ้านผมน้ำท่วมแถว3 เสนท่วมทั้งซอย3-4 ซอยก็คือมันเป็นจุดที่ไม่เคยท่วมเพราะฉะนั้นอาจารย์จ๊ะก็พูดดีว่าคนเป็นผู้ว่าต้องคิดมากกว่าในช่างแต่ผมว่าเอาอย่างนี้แล้วกันว่าเอาแค่เป็นในช่างที่ให้ครบเนี่ยก็ยังไม่สมบูรณ์ 100%ดังนั้นผมว่ามันต้องทำ2 ส่วนนะครับอาจารย์ชาติชาติก็คิดเรื่องเป็นผู้ว่านะครับในเชิงในช่างไปแต่ว่าเราจำเป็นจะต้องเติมมิติของการคิดเชิงภาพรวมนะครับซึ่งจริงๆผมว่าจริงๆข้อดีของอาจารย์ชาติชาติรอบอย่างหนึ่งในการเป็นผู้ว่ารอบที่แล้วคือตอนแกมาลงสมัครในแกพูดเรื่องพวกนี้เยอะนะพูดว่าเมืองจะช่วยให้คนเท่าเทียมกันยังไงพูดเรื่องของการทำเมืองที่แบบคำนึงถึงคนที่เป็นพวกเส้นเลือดฝอยของเมืองยังไงคนจนเมืองเนี่ยจะโตยังไงแต่ว่าพอทำไปในฐานะผู้ว่าเนี่ยผมว่าไอ้นโยบายที่จะทำให้เมืองมันโตนึกถึงคนทุกกลุ่มเนี่ยมันค่อยๆหายไปมันกลายเป็นการทำเมืองในแบบบางคนก็จะเรียกว่าเป็นการปะผุแต่ว่าฝั่งอาจารย์ชาติชาติเขาก็บอกว่าก็ถ้าปะผุไม่ได้คนมันก็ชีวิตไม่ดีนะอาจารย์ทวิดารองผู้ว่าอาจารย์ชาติชาติก็บอกว่าที่ต้องทำเรื่องปะผุเพราะว่าถ้าปะผุมันยังปะไม่จบเนี่ยคนมันก็ชีวิตไม่ดีหน้าบ้านมันก็น้ำท่วมหน้าบ้านถนนก็พังหน้าบ้านถนนก็แตกก็ต้องทำเรื่องทั้งปะผุไปด้วยทีนี้ผมคิดอย่างนี้นะครับว่าในเรื่องการเลือกตั้งกทมเนี่ยก็ผมเห็นด้วยกับอาจารย์จะเรื่องหนึ่งนะครับว่าผมอยากเห็นคนกรุงเทพไปเลือกตั้งผู้ว่ากทมโดยคิดเรื่องการเลือกตั้งสภากทมไปด้วยและเพราะสภากทมเนี่ยเป็นกลไกสำคัญที่จะทำกฎหมายนะครับเป็นกลไกสำคัญที่จะดูปัญหาของเราในระดับชุมชนจริงๆซึ่งจริงๆละเอียดกว่าผู้ว่าด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับมิติใหม่ของการเลือกผู้ว่าคือช่วยกันไปเลือกผู้ว่าโดยคิดว่าจะเลือกสกจากใครนะครับซึ่งถ้าทำได้นะครับคนกรุงเทพจะได้ผู้ว่าที่เก่งทั้งเรื่องช่างนะครับแล้วก็เก่งทั้งเรื่องของการออกแบบเมืองภาพกว้างไม่อย่างนั้นเนี่ยปัญหามันจะมีอย่างไงครับคุณตีนก็คือว่าในสุดกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองซึ่งใหญ่มากจริงๆใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะครับแล้วก็ทรัพยากรต่างๆในกรุงเทพก็เยอะแต่ว่าการบริหารกรุงเทพทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเหมือนเมืองที่มันเป็นเจ้าไม่มีศาลเหมือนเมืองผีหัวขาดนะคือมันไม่มีใครบริหารภาพรวมของกรุงเทพไงอย่างอาจารย์ชาติชาติทำหรือผู้ว่าคนอื่นทำก็จะบริหารในกรอบนี้คือจะแก้น้ำท่วมยังไงจะแก้รถติดยังไงจะเอาสายไฟลงดินยังไงซึ่งมันก็ถูกระดับหนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้ปัญหากรุงเทพแบบภาพรวมเนี่ยเราจะเอากรุงเทพไปทางไหนมีใครคิดไหมครับรัฐบาลก็ไม่ได้ทำเรื่องพวกนี้รถแมพจริงๆของกรุงเทพควรจะเป็นยังไงรถแมพของคน5 ล้านที่เป็นคนกรุงเทพและคนอีก10 ล้านที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยเราจะ drive เมืองนี้ไปทิศทางไหนมันไม่มีใครคิดไงครับเพราะไอ้สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่มันจะต้องคิดในการเลือกตั้งผู้ว่าครั้งนี้มันคิดแค่เป็นในช่างอย่างเดียวไม่พอต้องคิดเรื่องอื่นด้วยซึ่งต้องบอกว่าอาจารย์ชาติชาติตอนเข้ามาแกก็คิดนะครับแต่พออยู่มา4 ปีเนี่ยงานอื่นอาจจะเยอะแกเลยไม่ได้ทำเพราะรอบนี้ต้องช่วยกันกระตุ้นว่าผู้สมัครผู้ว่าทุกคนเนี่ยต้องคิดภาพใหญ่ด้วยโพลออกมาว่าอาจารย์ชาติชาตินำโด่งนะฮะอาจารย์ศิโรจน์เห็นด้วยไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยคือนอนมาแบเบอร์มาเลยหรือว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นอย่างที่อาจารย์จ๊ะพูดด้วยนะครับบอกว่าถ้าดูให้ดีเนี่ยเกมนี้อาจารย์ชาติชาติไม่ได้เป็นต่อนะครับเดี๋ยวจะให้อาจารย์จ๊ะอธิบายนะแต่ว่าอาจารย์ศิโรจน์มองยังไงครับว่าแบเบอร์มาผมว่าอาจารย์ชาติชาติก็นำอยู่นะครับแล้วคนอื่นแข่งก็คงเหนื่อยนะครับเพราะว่าปัญหาของผู้สมัครคนอื่นโดยรวมเป็นอย่างที่ข้อหนึ่งคือว่าอาจารย์ชาติชาติตอนที่แกจะลงผู้ว่ารอบที่แล้วเนี่ยแกเดินล่วงหน้านานใช่ไหมครับแต่เพียงแต่พลเอกประยุทธ์เนี่ยให้เลือกตั้งผู้ว่าช้าแกก็เลยมีโอกาสได้เดินนานทีนี้รอบนี้เนี่ยผมคิดว่าผู้สมัครผู้ว่าคนอื่นเนี่ยช้าไปนิดนึงนะครับอย่างทุกพรรคเนี่ยผมว่าเจอปัญหานี้เหมือนกันหมดว่าเปิดตัวช้าว่าจะลงอะไรหรือไม่อย่างไรเพราะเปิดตัวช้าเนี่ยการเดินมันก็เลยช้าพอเดินช้าเนี่ยอาจารย์ชาติชาติแกทำงานมาก่อนมันก็เลยได้เปรียบผมคิดว่าได้เปรียบแต่ในเวลาเดียวกันประชาชนเช็คกันบ้านนะด้วยความเคารพอาจารย์ชาติชาติ4 ปีที่ผ่านมามีอะไรบ้างอันนี้ได้ไหมบางคนก็อาจจะกากบาทเฮ้ยอันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้มีบางอันอาจจะติ๊กถูกเขาเช็คกันบ้านหนักเลยนะเท่ากับว่าเขาก็ต้องมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่อาจารย์ชาติชาติผมว่าสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ชาติชาติพร่องนะครับก็คือการแก้ปัญหาที่มันเป็นเรื่องของการทุจริตโครงการคอร์รัปชันใหญ่ๆเนี่ยอาจารย์ชาติชาติยังไม่ได้ไปลุยให้มันเต็มที่นะครับอย่างเช่นเรื่องโรงกำจัดขยะเรื่องต่างๆเหล่านี้มันเป็นแผลจริงไงแล้วผมว่าคำอธิบายของฝั่งอาจารย์ชาติชาติที่ไม่ไปแตะเนี่ยผมว่าฟังไม่ค่อยขึ้นนะครับผมคิดว่าอาจารย์ชาติชาติมีความเกรงใจหรือว่าอาจจะมีความกังวลนะครับกับเรื่องต่างๆมากเกินไปเพราะฉะนั้นวันนี้ปัญหาใหญ่อย่างเรื่องการคอร์รัปชันเนี่ยผมว่าในกทมเนี่ยฝั่งอาจารย์ชาติชาติบอกว่าทีมอาจารย์ไม่มีแต่ว่าในระดับปฏิบัตินะครับมีอยู่หรือเปล่าเวลาเราเดินตามถนนริมกรุงเทพเราคิดว่ายังมีเจ้าหน้าที่ไถ่ตังคนขายของอยู่ไหมคนกรุงเทพรู้หมดนะครับลองไปถามดูนะครับเพราะฉะนั้นการทุจริตระดับล่างมันยังมีอยู่ไหมผมว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่มีหรือว่าการทุจริตระดับโครงการที่มันเป็นแผลเก่าเนี่ยมันยังไม่ได้รับการแก้ไขส่วนนี้ผมว่าอาจารย์ชาติชาติมีรูโหว่ให้คนวิจารณ์ได้จริงแต่ยังเป็นแต้มต่อแต่อาจารย์จ๊ะทำไมถึงมองว่าอาจารย์ชาติชาติอาจจะไม่ได้เป็นต่อถ้าดูเกมนี้ดีๆไม่ฮะผมบอกว่าอาจารย์ชาติชาติเป็นต่อแต่ผมบอกว่าเราอย่าให้สิ่งที่เรารับรู้ว่าเป็นต่อเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยขอโทษนะไม่มีทางเลือกอะไรเฮ้ยสื่อเขาบอก
อาจารย์ชัดชาติเป็นต่อนะครับอาจารย์จ้าบอกเป็นต่อคุณทินบอกเป็นต่ออาจารย์ศิโรจน์เป็นต่อ งั้นก็เป็นต่อแล้วกัน ทั้งนั้นกูก็ไม่ต้องไปใช้สิทธิ์เพราะนั้นก็เป็นต่ออยู่แล้วไงนะครับผมบอกไอ้อย่างนี้มันอันตรายแล้วในธรรมชาติของการเมืองนะครับผมบอกว่าคู่แข่งขันเนี่ยเขาลงสนามเนี่ยเขาสู้เต็มที่นะครับเพราะนั้นตัวคำว่าเป็นต่อเนี่ยนะครับโอเคครับอาจจะเป็นโพลอะไรนั่นส่วนหนึ่งแต่ผมจะบอกว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันก็มี I.O. repeat ซ้ำนะครับโดยฝั่ง FC อาจารย์ชัดชาติซึ่งผมไม่ได้บอกว่าเขาทำผิดนะครับแต่ผมก็ต้องชี้ให้เห็นว่านี่มันคือเทคนิคนะครับเทคนิคที่ทำให้ไม่ต้องเหนื่อยเยอะทำให้คนเนี่ยยอมรับสภาพว่าเบอร์อื่นที่เหลืออยู่เนี่ยนะมันยังไงพวกมึงก็สู้ไม่ได้ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยผมบอกพวกนี้เนี่ยนะครับเขาลงสนามแข่งขันเนี่ยถ้าบอกว่าเขาสู้ไม่ได้เนี่ยเอายกอย่างสีส้มเนี่ยคุณจะอธิบายไอ้33เขตนั้นยังไงโอเคสสเหมากรุงเทพเนี่ยแปลว่าอะไรฮะเฮ้ยซ่อมกระแสดีเป็นไปได้เหรอว่าไอ้33คนนี้มันงอมืองอตีนนอนอยู่กับบ้านแล้วคนกรุงเทพก็มาเลือกมัน ไม่มีทางผมแค่บอกว่าอาจารย์ชัดชาติวันนี้เป็นต่อไม่ได้เถียงแต่ไม่ได้เป็นต่อเยอะแบบที่เราเข้าใจว่าโอ้ยนอนมา 70% คนอื่นไม่สู้แล้วผมเรียนตรงๆนะครับว่าใครเคยไปถามเนี่ยพวกลงสสเขตเนี่ยเวลานะครับเขาจับฉลากได้เบอร์นะทุกคนน่ะคุณจะเคยเป็นกี่สมัยไม่รู้แต่ถ้าคุณอยู่ในฐานะอดีตสสต้องมาให้ประชาชนเลือกตั้งใหม่คู่ต่อสู้คุณนะประมาทไม่ได้สักคนประมาทเมื่อไหร่นะผมเห็นมาแล้วสส10 สมัย20 สมัยกลายเป็นสอบตกเยอะแยะผมเสริมนิดนึงแล้วกันคือผมว่าอาจจะต้องอาจารย์ชัดชาติจะต้องดูว่าบางนโยบายอาจารย์ชัดชาติเนี่ยผมว่าก็มีรูจริงนะครับอย่างเช่นผมว่าในเขตกรุงเทพชั้นในเนี่ยนะครับอาจารย์ชัดชาติจะต้องระวังหลังเยอะเพราะว่านโยบายอาจารย์ชัดชาติในช่วงที่ผ่านมาแกไล่แม่ค้าจากถนนหมดเลยไงสังเกตไหมครับว่าในเขตที่เป็นพื้นที่ของแม่ค้าซึ่งหลายพื้นที่เนี่ยโอเคทำให้รถติดแต่หลายพื้นที่เนี่ยไม่ทำให้รถติดแล้วอาจารย์ชัดชาติเนี่ยไม่รู้แกคิดไงแกไล่ออกหมดโดยอ้างว่าจะทำให้มันเกิดทางเดินริมคลองที่มันสวยขึ้นที่มันน่าเดินมากขึ้นแต่ที่สุดแล้วเนี่ยนะครับเมื่อแม่ค้าถูกไล่ทางเดินริมคลองสวยจริงแต่มันไม่มีใครเดินมันกลายเป็นทางเดินที่สวยแต่ว่าทางเดินมันล้างกลางคืนก็ไม่มีใครเดินอย่างเงี้ยผมคิดว่าก็มีผู้สมัครบางคนที่อาจจะเห็นช่องโหว่ตรงนี้ว่าอาจารย์ชัดชาติที่แกไปทำอย่างเงี้ยมันจะอย่างคุณติ่งแกก็บอกเลยว่าถ้าแกได้เป็นผู้ว่าแกจะให้ขาย7 วัน 7 คืนอย่างเงี้ยมันก็มีช่องโหว่ที่คนอื่นจะต้องไปเจาะให้ได้เพราะฉะนั้นไม่ใช่แปลว่าแบเบอร์กันมาจริงๆอาจจะมีโอกาสที่พรรคอื่นๆหรือคนอื่นๆตีตื้นขึ้นมาได้แล้วผมเรียนย้ำนะที่อันตรายไปกว่านั้นนะครับถ้าคิดว่าแบเบอร์เนี่ยจะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันน้อยโดยเฉพาะสนามสกนะผมบอกเลยนะแท็กติกนี้ระวังให้ดีนะไปบอกว่าแบเบอร์ไม่มีใครสู้คนออกไปเลือกตั้งน้อยซื้อเสียงกันบันเทิงอย่านึกว่ากรุงเทพไม่มีวัยรุ่นสร้างตัว888นะครับผมพูดตรงๆไอ้ย่าโอเคซื้อกันหนักด้วยรอบนี้เนี่ยพูดกันตรงๆและการซื้อจะได้ผลดีมากที่สุดคือคนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งน้อยอย่างนี้คุณผู้ชมเรื่องของผู้ว่ากทมคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคุณผู้ชมครับแต่ผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวช่วงหน้าต้องกลับมาติดตามให้ได้นะครับนี่คือประเด็นที่มีคนกัมพูชาบางคนดูถูกเหยียดหยามความเป็นคนในเวลาที่เขาลำบากเราก็ต้องไปช่วยถูกต้องไหมครับก็คือสปป.ลาวเขาลำบากมนุษยธรรมคนไทยเราไปช่วยกู้ภัยเราไปช่วยนะครับ7 คนที่ติดอยู่ในถ้ำ5 คนนะฮะตอนนี้คอนเฟิร์มว่ามีชีวิตอยู่และกำลังลำเลียงช่วยกันออกมานะครับอีก2 คนก็พยายามตามหาซึ่งเราส่งกำลังใจไปให้แต่มีชาวกัมพูชาคนหนึ่งออกมาขำมาเยาะเย้ยกู้ภัยไทยที่เข้าไปช่วยในถ้ำลาวบอกว่านี่พวกคุณไปช่วยหรือไปทำคอนเทนต์น่ะพักสักครู่ช่วงหน้ามาตามกันต่อไทยกัมพูชาสักครู่เดียวครับแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป2แบรนด์ดังการันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณแดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคายและวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานีคัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือแชมป์เซียนขจัดคราบประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาดรีดง่ายไร้กลิ่นอับกลิ่นหอมถนอมใยผ้าไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่10 บาทหาซื้อได้ที่ CJ มอ ทุกสาขาส่งตรงจากสวนเพชรบุรีถึงบ้านคุณ
กับกล้วยหอมทองเกรดพรีเมียมระดับส่งออกมาตรฐาน GI ผลใหญ่เปลือกบาง กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือส่งใครว่าไก่ต้มน้ำปลาหาทานยากเพียงแค่นำเข้าไมโครเวฟรอไม่นานก็อร่อยพร้อมทานทันทีกับไก่ต้มน้ำปลาตราซุปเปอร์เอกผ่านกระบวนการต้มด้วยน้ำปลาเกรดคุณภาพอร่อยนุ่มเนื้อฉ่ำมาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติจัดจ้านสนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Brain Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว กลับมาต่อนะครับผมไม่เถียงนะครับยังอยู่กับอาจารย์จ๊ะแล้วก็อาจารย์ศิโรจน์นะครับคุณผู้ชมครับมาประเด็นเรื่องของการช่วยเหลือที่สปป.ลาวนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้พูดนิดนึงครับคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่ตอนนี้ทั่วโลกก็ส่งกำลังใจมาให้เราชื่นชมนะฮะทีมกู้ภัยต่างๆที่เข้ามาช่วยในเหตุการณ์ที่มีชาวสปป.ลาวนะครับที่เขาไปติดอยู่ในถ้ำเนี่ย7 คนนะครับคุณผู้ชมครับกำลังเป็นที่ติดตามส่งกำลังใจจากทั่วโลกนะฮะโดยเฉพาะความพยายามของทีมกู้ภัยจากประเทศไทยที่นำโดยคุณปอนจักริดนะครับและทีมงานซึ่งได้เข้าไปปฏิบัติภารกิจอย่างทุ่มเทจนสามารถเข้าไปถึงตัวผู้ประสบภัยและยืนยันว่าทุกคนยังมีชีวิตอยู่นะครับคุณผู้ชมปฏิบัติการครั้งนี้ได้รับการชื่นชมเป็นอย่างมากในระดับโลกนะครับและยังมีนะครับหนึ่งในทีมกู้ภัยก็คือชาวต่างชาติที่เคยมาในประเทศไทยนะช่วยเรื่องของ13หมูป่าก่อนหน้านี้ด้วยคุณผู้ชมครับแต่ในขณะที่ทั่วโลกเนี่ยต่างยกย่องความกล้าหาญนี้นะครับกลับมีชาวกัมพูชาคนหนึ่งฮะอาจารย์ทั้งสองท่านคุณผู้ชมครับออกมาอัดคลิปประชดประชันทำท่าทางล้อเลียนและหัวเราะเยาะพร้อมตั้งคำถามว่าการที่กู้ภัยเนี่ยของเราเนี่ยติดกล้องบันทึกภาพนั้นน่ะเน้นสร้างคอนเทนต์เหรอหรือทำไปเพื่อไปช่วยเหลือชีวิตคนจริงๆคนกัมพูชาคนนี้คุณผู้ชมครับเป็นคนกัมพูชาชาวกัมพูชาที่ถูกรัฐบาลของเขากดขี่ข่มเหงข่มขู่เลยจะต้องทำคอนเทนต์เพื่อที่จะเอาใจฝั่งกัมพูชามาตลอดก่อนหน้านี้นะครับแต่อันเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งระหว่างประเทศมันคือเกี่ยวมันคือชีวิตคนอ่ะการช่วยเหลือเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนของชาวกัมพูชาคนนี้หน่อยเราจะไม่เอ่ยชื่อเขานะครับฟังครับจากภาพนี่นะ อันนี้พูดจากใจเลย ขอชื่นชมจริงๆตากล้อง ตากล้องนี่โอ้โหโคตรเจ๋งว่ะนะมึงรู้ไหมว่าที่ประเทศไทยเนี่ยเขามีกู้ภัยเวลาที่เกิดอุบัติเหตุอะไรเนี่ยก็ไปถึงที่แบบโอ้โหไม่กี่นาทีนี่ก็ไปถึงที่เลย แต่ว่าไอการที่มันไปช่วยคนก็คือคนที่มันช่วยก็ได้ประโยชน์ตัวมันเองก็ได้ประโยชน์เนี่ยมันก็เป็นอาชีพนะกูพูดเนี่ยมันผิดตรงไหนไอเก็บศพส่งศพอะไรเงี้ยมันก็เป็นอาชีพของเขามึงเห็นเขาไปทำงานเขาไปทำอาชีพอะไรไหมนะเขาก็เติบโตมาทางด่านเนี้ยมึงคิดเลยว่ากู้ภัยเนี่ยกูไม่รู้ว่ากู้ภัยประเทศไทยเนี่ยเขาทำงานกันยังไงนะก็เวลาที่มันไปส่งที่โรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยก็จ่ายค่าหัวทำไมกูก็ไม่รู้ว่าเรื่องในประเทศไทยเนี่ยกูเพอเนี่ยกูรู้ดีกว่าพวกมึงอีกอะนะหรือมึงเทียงกับกูว่าไม่จริงจะไม่เอ่ยชื่อคนนี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่จะบอกว่าเป็นชาวกัมพูชาคนหนึ่งที่ถูกรัฐบาลของเขากดขี่ข่มเหงข่มขู่รูปแบบเขาเลยจะต้องทำคอนเทนต์ซึ่งจริงๆลึกๆในใจเขารู้เลยแหละว่าไม่ได้แต่เขาก็ต้องทำเขาก็ต้องโกหกเขาก็ต้องพูดออกมานะครับคุณผู้ชมครับแต่ที่เอามาตรงนี้ไม่ได้เพื่อที่จะไปให้ค่าเขาเลยนะฮะแต่กำลังจะบอกว่าอันเนี้ยมันจะสร้างความเกลียดชังเติมไฟเข้าไปในสถานการณ์ไทยกัมพูชามากน้อยแค่ไหนอาจารย์จ้าก่อนก็ได้ครับคิดว่ายังไงคือถ้าเอาตามสตอรี่ที่คุณทินพูดมานะครับผมก็ต้องบอกว่านี่ก็เป็นแท็กติกเดิมๆอ่ะนะครับคือจริงๆเนี่ยช่วงที่เรามีเรื่องมีราวกับอังเคิลนะครับก็จะมีปฏิบัติการแบบนี้นะครับจะเป็นรูปของอะไรนะโฆษกกระทรวงบ้างอะไรบ้างนะครับก็ออกมาทำอย่างนี้แหละนะครับผมโดยส่วนตัวผมนะ
ผมคิดว่าเราคนไทยเนี่ยนะครับ เรามีคำอยู่คำหนึ่งมารบอกมีบารมีบอกเกิดนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเรื่องนี้เนี่ยเราทำประโยชน์ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับ เราเนี่ยเป็นสมาชิกหนึ่งในอาเซียน ครับ สปป.ลาวนะครับผมอยากให้เราเลิกพูดสักทีนะครับบ้านพี่เมืองน้องอะไรเนี่ยเราเป็นชาติที่เป็นสมาชิกอาเซียนเท่ากันแล้วในเมื่อเรามีโอกาสแสดงบทบาทในฐานะประเทศเพื่อนบ้าน ในฐานะสมาชิกอาเซียนนะครับที่สามารถเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนบ้านของเรานะครับในแง่มนุษยธรรมเนี่ยนะครับใครจะติฉินนินทายังไงเนี่ยนะครับมันมีแต่สร้างนะครับมีแต่สร้างความน่าเชื่อถือ สร้างบทบาทของเราให้เพิ่มมากขึ้นนะครับผมเนี่ยเข้าใจเรื่องแบบนี้นะครับมันก็เป็นปฏิบัติการ I.O. กันอะไรกันเข้าใจได้นะครับก็อยากให้พี่น้องคนไทยเนี่ยอย่าไปโฟกัสกับเรื่องนี้เราไปโฟกัสกับว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราได้ทำคุณประโยชน์ให้กับมนุษยธรรมให้กับเพื่อนพี่น้องร่วมอาเซียนเพื่อนร่วมเพื่อนบ้านของเราเนี่ยไอ้เนี่ยมันเป็นคุณค่าที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้ว อา นะ จาร ครับ ย์ศิโรจน์ความคิดเห็นของอาจารย์มองยังไงครับ ผมว่า ไม่ต้องไปให้ค่าไอ้คนนี้นะไอ้คนกัมพูชาที่โดนรัฐบาลกดขี่อ่ะ คือเคสเนี้ยผมว่าคนแบบนี้มันไม่ใช่ I.O. ด้วยซ้ำมันเป็นคนปากเสียเอาพูดตรงๆเป็นคนปากสุนัข ครับ และเป็นคนซึ่งผมว่าวันเนี้ยคนแบบนี้ถ้ามาเดินในเมืองไทยเนี่ยคนไทยก็เกลียดนะครับถ้าไปเดินในเมืองลาวเนี่ยคนลาวก็เกลียดเพราะทั้งลาวกับไทยเนี่ยเขาร่วมมือกันช่วยเหลือคนที่กำลังลำบากอยู่ใช่ไหมครับแล้วคนลาวกับไทยร่วมกันช่วยเหลือคนที่ลำบากอยู่เนี่ยจริงๆกัมพูชาถ้าอยากจะช่วยคนลาวก็ได้นะคือการช่วยเหลือคนเนี่ยนะครับจะเป็นลาวเป็นกัมพูชาเป็นไทยเป็นมันช่วยการช่วยคนที่ลำบากมันดีหมดแหละนะครับดังนั้นการช่วยคนที่ลำบากดีๆกันอยู่เนี่ยนะครับแล้วมีคนซึ่งนั่งอยู่หน้าจอไม่ได้ช่วยอะไรใครเลยนะครับแล้วก็มาทำคอนเทนต์ด่าคนที่อยู่หน้างานว่าไอ้พวกที่อยู่หน้างานไอ้พวกเสี่ยงตายเนี่ยเป็นพวกบ้าคอนเทนต์ผมว่าไอ้คนที่เขาอยู่หน้างานเนี่ยเขาไม่ได้บ้าคอนเทนต์นะครับคนทำงานเนี่ยเขาเสี่ยงตายทำงานพวกนี้มันงานกู้ภัยมันคืองานเสี่ยงตายอะสำเร็จหรือไม่รู้เพราะฉะนั้นคนทำงานแบบนี้ไม่ใช่คนทำเอาคอนเทนต์แต่ไอ้พวกไม่ทำอะไรนะครับแล้วนั่งด่าคนทำงานไอ้อย่างนี้แหละคือมนุษย์สร้างคอนเทนต์คนอย่างนี้แหละคือมนุษย์หิวแสงคนอย่างนี้คือมนุษย์ที่ผมว่าจะเป็นคนประเทศไหนก็ตามคนในประเทศก็เกลียดนะครับผมว่าคนกัมพูชาเองเห็นคนแบบนี้ก็คงแบบลาวลำบากไทยช่วยเราควรจะไปช่วยเขาแต่เราไม่ช่วยแล้วเรายังไปทับถมเราไปซ้ำเติมเนี่ยคุณเป็นคนแบบไหนคุณเป็นคนใจดำขนาดไหนอ่ะมือไม่ควายเอาเท้าราน้ำแล้วยังด่าคนที่เขาไปช่วยสังคมว่าเป็นคนอยากได้คอนเทนต์ไอ้คนด่าคนอื่นอย่างนี้แหละคนหิวแสงคนบ้าคอนเทนต์ แต่ในเวลาเดียวกันถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือก็เคยวิเคราะห์กับอาจารย์ทรงฤทธิ์เมื่อวานนี้ก็คือเหมือนเขาพูดนอกเหนือจากนี้ไม่ได้เขาต้องพูดอะไรที่ทำให้ไทยดูแย่เพราะว่าเขาก็อยู่ในประเทศที่โดนกดขี่จากรัฐบาลมาสะท้อนอะไรบางอย่างออกมาเหมือนกัน ใช่เพราะคนอย่างนี้เนี่ยเขาต้องเล่นเกมนี้คือเกมโจมตีคนไทยเพื่อเอาใจรัฐบาลฮุนเซนเอาใจรัฐบาลกัมพูชา เนี่ยถูกต้อง เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่ฮุนเซนอยากจะได้ยินจากคนกัมพูชา คือคนกัมพูชาจะวิจารณ์ฮุนเซนไม่ได้ จะบอกว่าประเทศตัวเองทำผิดไม่ได้ จะบอกว่าฮุนเซนทำผิดที่รบกับไทยจนประเทศเสียหายนี่ไม่ได้ ถูกครับ ยังไงก็ต้องหาทางโจมตีประเทศไทย ต่อให้เป็นเรื่องซึ่งมันไม่มีอะไรให้โจมตีอ่ะไทยไปช่วยลาวมันยังโจมตีได้คุณจินคิดดูดิคือแล้วมันก็สะท้อนว่าฮุนเซนเป็นคนแบบไหนฮุนเซนเป็นคนแบบที่เหมือนเป็นคนที่แบบนายว่าขี้ข้าพลอยอ่ะคือไทยช่วยลาวฮุนเซนยังฟินเวลาคนด่าไทยอ่ะคุณเป็นคนแบบไหนอ่ะผมแนะนำอย่างนี้คุณเซนถ้าคุณอยากได้ซีนอยากได้แสงนะคุณส่งคนไปช่วยคนลาวมั่งสิครับเอา BHQ คุณไปช่วยคนมั่งก็ได้ BHQ เขามีต้องเป็นหมื่นคนใช่ไหมอาจารย์ ใช่ไหม คุณมีกองกำลังคุณคุณก็ไปช่วยดิใช่ไหมครับคนไทยช่วยคนลาวแล้วคุณเซนอิจฉาเหรอคุณไปช่วยเขามั่งแค่นั้นเอง บิดเบือนได้ทุกอย่างคุณผู้ชมครับอย่างล่าสุดนะฮะบนเวทีสากลเวทีนานาชาติ UNSC นะครับเวทีเดียวกันนะครับแต่พอลงมาจากเวทีเนี่ยกัมพูชาบอกว่าเนี่ยกัมพูชาขยี้ไทยบนเวที UNSC ภูมิใจมากโอ้โหบอกว่าเขาเจ๋งมากแต่จริงๆแล้วความจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะมันกลับตลปัดแล้วนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอเนี่ยพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวอาจารย์จ๊ะอาจารย์ศิโรจน์มาวิเคราะห์เพิ่มเติมในประเด็นนี้นะฮะนอกเหนือจากนี้นะครับไม่ใช่แค่ประเด็นไทยกับกัมพูชาแล้วตอนนี้กัมพูชากับลาวแล้วนะถูกต้องไหม ใช่ นอกเหนือจากนี้จะมีกัมพูชากับเวียดนามแล้วนะครับเปิดศึกกันแล้วนะครับ ห้าวเหลือเกิน ห้าวเหลือเกิน เปิดศึกทุกสารทิศ ประธานาธิบดีเวียดนามเนี่ยมาเยือนประเทศไทยประเทศแรกนะครับ คือ เนี่ยตอนนี้ยังอยู่ในประเทศไทยอยู่ คือพม่าสมัยรุ่งเรืองมีพระเจ้าสิบทิศกัมพูชาสมัยตกต่ำมีผู้แพ้10 ทิศเปิดศึก10 ทิศ นอกเหนือจากนี้ยังมีคลิปใช่ไหมคลิปของมีคุณป้าคนหนึ่งไปถามอาจารย์ชาติชาติเหรอเป็นดูนิดนึงฮะดูนิดนึงเดี๋ยวคลิปนี้ก่อนนะเดี๋ยววิเคราะห์ดูก่อนฮะ ครับ อยากขอ
สอบถามนิดนึงทุกวันนี้แรงงานต่างด้าวเยอะและขายของในพื้นที่เนี่ยคุณชาติชาติจะจัดการยังไงคะ ต้องตรวจถ้ามีก็แจ้งเลยนะ ยังไงแจ้งแล้วตม.ไม่รับผิดชอบเลย ต้องบอกเดี๋ยวช่วย ทุก กัน วัน ตรว นี้ จ กระทรวงแรงงานกระทรวงมหาดไทยแรงงานต่างด้าวแย่งอาชีพคนไทยให้สิทธิ์เรียนฟรี เดี๋ยวบอกให้นะเดี๋ยว ทุกวัน ให้ นี้ เทศ คน กิจ ไทย ช่วย ทำ ให้ ยังไงอ่ะ ถ้าเกิดโรงเรียนก็ได้ทั้งหมดแหละ ต่างด้าวทุกวันนี้พม่าเยอะสุดแย่งอาชีพคนไทยถามว่าคุณชาติชาติจะจัดการยังไง นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับเป็นคำถามที่ valid มากเลยนะครับเอาตกลงจะเอายังไงคนต่างด้าวเข้ามาแย่งงานคนไทยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์ต่อนะครับนอกเหนือจากพื้นที่กรุงเทพมหานครพัทยาก็มีเลือกตั้งนายกพัทยาใช่ไหม ถูก อันเนี้ยแล้วต่างด้าวเยอะไหมที่พัทยาเยอะ พัทยาไม่ต่างจากกรุงเทพนะ โอเค ถูกไหมฮะ เดี๋ยวพักสักครู่นะฮะช่วงหน้า เมื ก อง ลับ ระ มา ดับโลกเหมือนกัน สักครู่เดียวครับ ฉลองครบรอบ 5 ปี ถกไม่เถียง แฟนรายการตัวจริง ห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียม คุ้มสุดๆ เพียง 799 บาท คุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอ้วยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวน เอาไปแปะให้สะใจ สั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย ช้าหมดอดแน่นอน น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว ยามี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ว้าว ถึงจะร้องเพลงไม่ได้ แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครอง และที่สำคัญที่สุด เธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วย เมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จ เราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะ อย่ายอมแพ้นะครับ จำไว้นะคะเด็กๆ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต เครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมครับอยู่กับอาจารย์ศิโรจน์และอาจารย์จ๊ะธนพรนะครับคุณผู้ชมครับพูดคุยกันต่อนะครับประเด็นของไทยกัมพูชานะฮะต่อเนื่องกันเลยคุณผู้ชมครับกัมพูชาเราก็ต้องเฝ้าระวังนะฮะในการที่เขาเติมกำลังเข้ามาถูกต้องไหมฮะ ถูกต้องครับ แต่ในเวลาเดียวกันอินฟลูเอนเซอร์หรืออย่าเรียกอินฟลูเอนเซอร์เลย ประชาชนชาวกัมพูชาธรรมดาที่โดนกดขี่ข่มเหงแล้วออกมาทำคอนเทนต์ คนมีเน็ต คนมี คนมีเน็ตชาวกัมพูชาคนหนึง นะครับจนตอนเนี้ยมันผูกลามไปถึงคุณป้าท่านหนึ่งที่มาถามอาจารย์ชัดชาติแบบตรงไปตรงมาเมื่อสักครู่นี้ที่เราเปิดคลิปไปนะครับเราจะเปิดอีกครั้งหนึ่งไหมเอาสั้นๆนิดนึงนะคุณผู้ชมไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคุณป้าถามอาจารย์ชัดชาติยังไงถามครับ อยากขอสอบถามนิดนึงทุกวันนี้แรงงานต่างด้าวเยอะและขายของในพื้นที่เนี่ยคุณชาติชาติจะจัดการยังไงคะ ต้องตรวจถ้ามีก็แจ้งเลยนะ ยังไงแจ้งแล้วตม.ไม่รับผิดชอบเลย ต้องบอกเดี๋ยวช่วย ทุก กัน วัน ตรว นี้ จ กระทรวงแรงงานกระทรวงมหาดไทยแรงงานต่างด้าวแย่งอาชีพคนไทยให้สิทธิ์เรียนฟรี เดี๋ยวบอกให้นะเดี๋ยว ทุกวันนี้ ให้เทศ คน กิจ ไทย ช่วย ทำ ให้ ยังไงอ่ะ ถ้าเกิดโรงเรียนก็ได้ทั้งหมดแหละ ต่างด้าวทุกวันนี้พม่าเยอะสุดแย่งอาชีพคนไทยถามว่าคุณชาติชาติจะจัดการยังไง ก็ตรวจไงแต่ว่าก็มี ต ห รว น้า จสอบ ที่ แล้วตรวจสอบยังไงคะเห็นบางทีเทศกิจไปบางทีคนไปร้องเรียนนะไม่เห็นมีใครรับผิดชอบเลย จับตลอดแหละรถเก๋งมีอะไรแจ้งเลยมีอะไรแจ้งนะ อ้าวถามเอาตรงไปตรงมาอาจารย์จ้านี่คือแรงงานต่างด้าวเข้ามาแย่งอาชีพคนไทยนะคุณผู้ชมครับ ครับ ก็จะมีบางประเภทที่เข้ามาแบบถูกต้องตามกฎหมาย ฮะ บางประเภทที่เข้ามาแบบรอบๆเข้ามานะฮะ ครั มี บ เอาตรงๆมีทั้งแบบทั้งประเทศเพื่อนบ้านเราทั้งหมดนี่แหละนะ ครั ฮะ บ ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาเมียนมาลาว ครับ อะไรก็ว่าไป ฮะ อันเนี้ยคือถามแบบตรงไปตรงมา ฮะ แล้วกัมพูชาก่อนหน้านี้ก็คือเอาแรงงานเขากลับไป ครับผม ประมาณล้านคน เอาตอบง่ายๆเลยนะ ถ้าเราต้องการนายช่างใหญ่ อ่ะ แห่งกรุงเทพมหานครนายช่างใหญ่จะตอบว่าไม่ใช่หน้าที่ของผู้ว่า เอา เพราะไม่ใช่หน้าที่จริง แล้ว ๆ ไปแหกตาอ่านในพรบกทมเลย ใช้คำนี้เลยเหรอ เอาแหกตาครับ กรุงเทพมหานครไม่ได้มีหน้าที่ไปจัดการเรื่องปัญหาแรงงานข้ามชาติครับ
โอเค ไปแหกตาอ่านเลยครั ก บ ระทรวงแรงงานนะฮะ เรื่องนี้ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับ ครับ ที่ผมพูดว่าทำไมเราจะต้องตั้งคำถามในการเลือกผู้ว่าครั้งนี้ว่าเฮ้ยกทมเราเป็นมหานครระดับโลก เศรษฐกิจของมหานครนะครับของเราเนี่ยนะครับถูกขับเคลื่อนด้วยผู้คนหลากหลาย เป็นปกติของเมืองใหญ่ทั่วโลกก็เป็นแบบนี้ แต่ถ้าเรานะครับต้องการให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเข้ามาจัดการปัญหานี้ เอาง่ายๆก่อนเลยนะครับ ถ้าคิดว่าจะให้ผู้ว่าเนี่ยไปไล่จับแรงงานข้ามชาตินี่แบบเบสิกเลยนะ แบบคุณป้าที่ว่านี้พรบกทมเนี่ยผู้ว่ายังไงก็ทำไม่ได้นะครับสองเนี่ยนะครับหน่วยงานอื่นเนี่ยเขาก็อ้างได้กำลังคนเขาไม่พอเขาต้องดูแลทั่วประเทศไอ้กทมบอกกำลังพลอาจจะมีเทศกิจแต่ไม่มีอำนาจสรุปแล้วก็เลยไม่ต้องมีใครจัดการก็ปล่อยไป ผมถึงได้บอกว่านี่ไงการเลือกตั้งผู้ว่ากทมรอบนี้เนี่ยมันจึงต้องคิดให้มากกว่านายช่างใหญ่เอาผมบอกเลยนะอาจารย์ชาติเนี่ยชาตินี้เนี่ยถ้ายังคิดว่าเป็นนายช่างใหญ่นะถ้าเราบอกว่าเขามาแย่งงานนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับเขาก็มาช่วยเศรษฐกิจเราหลายอย่างเพราะเราก็ขาดแคลนแรงงานในหลายสาขาคำถามคือว่าในต่างประเทศเนี่ยเอาอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขามีการเก็บภาษีที่เรียกว่า resident tax สำหรับคนที่ไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ในเมืองนั้นแต่เข้ามาใช้ประโยชน์เอามาทิ้งขยะมาอะไรเนี้ยก็ต้องเก็บภาษี คำถามคือว่านายช่างใหญ่ชัดชาติมีปัญญาที่จะผลักดันเรื่องแบบนี้ได้จริงหรือเปล่าโครงสร้างคุณจะจับเขาออกจากกรุงเทพมันไม่ได้อยู่แล้วเอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับไม่ต้องพี่น้องแรงงานข้ามชาติหรอกเอาเป็นว่านะครับคนไร้บ้านเนี่ยเรามีสิทธิ์อะไรในการไปจับเขาไปอยู่ที่อื่นถูกไหมฮะมีแต่เราต้องจัดการบริหารจัดการและเรื่องนี้ถ้าในมุมของคุณพี่ท่านนี้บอกว่ามาแย่งอาชีพมาแย่งสวัสดิการอ้าวแนวคิดหนึ่งซึ่งมันใช้กันทั่วโลกคือ resident tax คำถามคือไอ้ภาษีพำนักอาศัยเนี่ยคำถามคือนายช่างใหญ่ชัดชาติวันนี้มีท่าจะผลักดันได้ไหมถ้าคุณไม่ได้มีพละกำลังในการไปเชื่อมต่อกับระบบการเมืองใหญ่จบเลยไอ้นี่คือสิ่งที่ผมขอบคุณนะที่เอาคลิปนี้มาผมถึงบอกว่ารอบนี้นะเลือกผู้ว่ากทมอย่าเลือกด้วยความหลงให้เลือกด้วยอนาคตว่าเราอยากเห็นกทมเป็นยังไงอาจารย์ศิโรจน์เสริมหน่อยครับประเด็นนี้ก็แรงงานผมว่ามันก็สะท้อนความอึดอัดของคนไทยและความอึดอัดของคนกรุงเทพโดยเฉพาะยิ่งผมว่ากลุ่มคนจนเมืองเนี่ยจะรู้สึกแบบนี้เยอะนะครับเพราะว่าคือกรุงเทพเนี่ยตอนนี้อยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีแรงงานข้ามชาติอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้นะครับร้านอาหารต่างๆที่เราเห็นทุกวันนี้เราก็ทราบดีว่าส่วนใหญ่เป็นคนต่างชาติเกือบจะทั้งหมดแล้วเพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงคือวันนี้กรุงเทพอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีแรงงานข้ามชาตินะครับแต่ว่าปัญหาของคนจนเมืองในกรุงเทพเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ไม่มีใครยอมแก้ไงดังนั้นเมื่อคนจนเมืองกรุงเทพเป็นปัญหาที่ไม่มีใครยอมแก้เนี่ยคนจนเมืองในกรุงเทพพอเห็นแรงงานข้ามชาติมาก็โกรธว่านี่ไงแรงงานข้ามชาติมาเนี่ยมาแย่งงานฉันนั้นโจทย์ใหญ่คือการคิดว่ากรุงเทพผู้ว่ากทมเนี่ยจะทำให้คนกรุงเทพมีเงินมีทองให้มากขึ้นยังไงจะพัฒนาเศรษฐกิจกรุงเทพยังไงซึ่งอันเนี้ยยังไม่ใช่อำนาจหน้าที่ผู้ว่าแต่ถามว่าอาจารย์ชัดชาติเข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจแต่ว่าถึงมีความเข้าใจแต่ด้วยอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเนี่ยมันไม่ทำอะไรมันทำอะไรไม่ได้เพราะถ้าคุณจะให้กทมมันเป็นเมืองที่มันคนจนเมืองมันรวยขึ้นเนี่ยคุณต้องไปทำหลายเรื่องอย่างเช่นอย่างที่อาจารย์จะพูดเรื่อง tax ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับหรือเรื่องของการทำให้เมืองมันมีพื้นที่ซึ่งคนจนจะทำมาหากินได้มากขึ้นเนี่ยวันนี้คุณจะทำยังไงอย่างอาจารย์ชาติไล่ที่แม่ค้าแม่ค้าขาขายเนี่ยนะครับไอแนวคิดจะไปเปิดฮอกเกอร์เซ็นเตอร์ต่างๆเนี่ยมันเปิดได้ทั่วขนาดไหนตอนนี้ที่เป็นโชว์เคสคือมันมีแค่สวนลุมแล้วคนอื่นที่ถูกไล่แถวพระโขนงเขาไปอยู่ตรงไหนคนที่ถูกไล่แถวสามเสนจะอยู่ตรงไหนคนที่ถูกไล่แถวพระราม4จะอยู่ตรงไหนชุมชนเมืองเนี่ยผมบอกอาจารย์ชาติเลยนะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเป็นฐานใหญ่ของอาจารย์ชาติเพราะตอนอาจารย์ชาติลงผู้ว่ารอบที่แล้วเนี่ยแกได้พวก NGO นะครับพวกที่ทำงานเรื่องคนจนเมืองไปช่วยแกเยอะแต่ผมไม่รู้ว่ารอบนี้เนี่ยนโยบายต่างๆที่อาจารย์ชาติเนี่ยนะครับจะเพราะอะไรไม่รู้เนี่ยมีเรื่องของการเอาคนออกไปจากเขตเมืองชั้นในเยอะนะครับผมไม่รู้ว่าคะแนนคนจนเมืองที่จะให้อาจารย์ชาติชาติรอบนี้มันจะมากขึ้นหรือน้อยลงหรือเท่าเดิมโอเคอันไหนพูดถึงเมืองแล้วผมขอนิดนึงแตะพัทยาเพราะพัทยาเขาเลือกนายกเมืองพัทยาในวันเดียวกันนะฮะวันที่28ตัวเดียวกันเหมือนกันเลยมันไม่มีใครพูดถึงเลยถูกครับแต่ผมจะเรียนก่อนนะเอาพูดแบบมิติการเมืองบ้างก็ได้เพราะตอนนี้เห็นกำลังพูดเรื่องระบอบน้ำเงินระบอบส้มกันชลบุรีรอบนี้แบ่งครึ่งจังหวัดส้มเอาไป5น้ำเงินเอาไป5ในเขตเมืองพัทยานะครับก็มีสส2 คนนะครับฝั่งเหนือเป็นพรรคสีน้ำเงินฝั่งใต้นะครับเป็นพรรคสีส้มนั่นเอาแค่ความซีดก็สนุกแล้วนะฮะเอาแค่ความซีดก็สนุกแล้วนะครับ
แล้วผู้สมัครทั้งสองท่านแชมป์เก่านะครับนายกเบียร์ปรเมศงามพิเชษฐ์พูดตรงๆแหละนะครับก็อธิบายได้ว่าท่านก็ค่ายน้ำเงินนี่แหละนะครับเพราะว่าบ้านใหญ่ที่ท่านสังกัดกับบ้านใหม่เขาเจรจากันลงตัวนะครับน้ำเงินก็เลยมาแบ่งครึ่งสสชลบุรีอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแทนค่ายน้ำเงินก็ได้ส่วนตัวแทนค่ายส้มนะครับคุณอิทธิวัฒน์วัฒนศาสตร์สาธรอันนี้เลือดพัทยาแท้เพราะว่าโคตรเง่าเหล่ากอเกิดที่พัทยาที่นาเกลือจริงๆนะฮะแล้วแนว2เรื่องก็ต่างกันนะไอ้ฝั่งสีส้มเบอร์หนึ่งนะก็เน้นคุณภาพชีวิตแบบโจเนี่ยโอเคขณะเดียวกันฝั่งบ้านใหญ่ก็เน้นไปที่โครงสร้างพื้นฐานอย่างนี้เพราะนั้นสนุกแน่นอนสนุกใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ไปที่ YouTube ของเราเทลดิจิทัลนะ Facebook ถกไม่เถียวเดี๋ยวไปขยี้ขยายกันต่อครับผมประเด็นนี้นะครับอาจารย์ศิโรจน์รวมถึงอย่างที่บอกกัมพูชาเนี่ยเขาจะหาเรื่องไปทั่วเลยนะไทยตอนนี้ลาวใช่ไหมที่เราไปช่วยเขาก็เท่ากับว่าดูถูกลาวเหมือนกันนะใช่ไหมฮะแล้วล่าสุดเวียดนามอีกเวียดนามเพราะอะไรรู้ไหมครับบอกว่ามีแบรนด์ขนมจากเวียดนามเนี่ยเผยแพร่คลิปวิดีโอชาวเวียดนามสวมใส่ชุดไทยพูดภาษาไทยเพื่อโปรโมทขนมคอลเลกชันใหม่เขาทำออกมาดีแต่สุดท้ายอันเนี้ยไปด่าเขาครับ เปิดศึกบนโลกออนไลน์ต้องติดตามให้ได้นะครับในช่วงออนไลน์ครับสำหรับทีวีขอบคุณทั้งสองท่านมากครับเจอกันในออนไลน์ผมไปเถียงครับสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เลือกสิ่งที่ใช่ ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้น เลือกสิ่งที่ YouTube นี่ไม่มีรอยต่อแล้วมันยาวไปเลยฮะมันไลฟ์ทีเดียวเลยเพียงแต่ว่าตอนเนี้ยเราขั้นด้วยการเนี่ยเราคุยกันเล่นตอนนี้คุณผู้ชมได้ยินเราหมดถ้าช่องทางสตรีมมิ่งเนี่ยมันไลฟ์รอยต่ออยู่มันไลฟ์รอยต่ออยู่แล้วแต่ทีวีคือต้องจบดิจิตอลมันจะจบเพราะอะไรเพราะเขาต้องไปเข้ารายการอื่นเนี่ยตามผังรายการใช่ตามหารายการตอนนี้เข้ารายการข่าว โอเคมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะผมจะขอมอบเวทีนี้ให้อาจารย์ศรีโรจน์กับอาจารย์จ๊ะผมขอเข้าน้ำก่อนอาจารย์ศิโรจน์ดูดิมาเรามาดำเนินรายการกันเองเรามาต่อไปเข้าสู่ช่วงรายการนินทาพิธีกรไม่แต่เมื่อกี้ผมดูอาจารย์ชาติชาตินี่ผมขำคือผมเนี่ยรู้จักอาจารย์ชาติชาติแล้วคือเรารักษาสิทธิพิธีกรเหรอฮะจูน่ารักเหมือนนั่งเลยคืออาจารย์ชาติชาติในเวลาแกเจอคำถามที่แกตอบไม่ได้เนี่ยแกจะแบบอึกอักไงแล้วสไตล์แกจะแบบพยักหน้าแล้วก็เดินหนีคืออันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์ชาติชาติผมว่าอาจจะต้องปรับหน่อยเพราะว่าคือสมัครผู้ว่ารอบที่2แล้วเนี่ยทุกคนมันจะมีแผลที่มันตอบไม่ได้นะครับที่พอมีแผลที่มันตอบไม่ได้แล้วสไตล์อาจารย์ชาติชาติแกจะอึกอักหมุนไปหมุนมาแล้วเดินหนีคือผมกลัวอย่างนี้ว่าเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยคนที่รู้ทันจะไปถามคำถามที่แกตอบไม่ได้เยอะแล้วมันจะดูไม่ดีกับแกถูกต้องคือจริงๆที่คุณป้าถามเนี่ยนะครับอาจารย์ชาติชาติก็ตอบถูกว่าแกไม่มีหน้าที่ในแง่กฎหมายเนี่ยไม่ผิดถูกแต่ว่าในแง่ความรู้สึกประชาชนเนี่ยในทางการเมืองคือคนเดือดร้อนเขาก็คาดหวังว่าผู้ว่าจะตอบอะไรได้แต่เพราะว่าตอบไม่ได้เนี่ยบอกว่าไม่ใช่หน้าที่เนี่ยผมว่าคะแนนตรงนี้มันจะดรอปต้องระวังแต่เมื่อกี้นี้ผมสนับสนุนที่อาจารย์ศรีโรจน์ให้ข้อมูลนะครับคือถ้าเราจำได้นะฮะว่าตอนกำเนิดอาจารย์ชัดชาติเนี่ยอาจารย์ชัดชาติไม่ได้ไปเปิดตัวที่สเตเดียมวันเป็นที่แรกจุดแรกไปที่ชุมชนโรงหมูที่คลองเตยใช่ไหมผมเคยออกหน่วยตรวจโควิดตรงนั้นเป็นปีนะฮะเพราะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับมันก็เป็นประเด็นนั้นจริงๆอาจารย์ชัดชาติก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากกลุ่มซึ่งเอาพูดตรงนะเคยอะไรนะเคยเป็นเพื่อนร่วมงานกันมานะครับแล้วก็สนับสนุนอาจารย์ชัดชาติวันนี้ก็โดนคำถามจากกลุ่มพวกนี้เยอะผมว่าคะแนนในเขตชุมชนเมืองในแกจะเสียใช่เพราะว่าอย่างแถวแกไล่ที่คนเยอะไปพูดตรงๆซึ่งแกมองว่ามันทำให้เมืองสะอาดแต่ผมว่าทำให้เมืองดูดีสวยงามแต่ว่ามันก็มีเสน่ห์ของมันอยู่ใช่ไหมมันก็มีแต่มันก็มีผลกระทบกับคนไงทีนี้อย่างผมเนี่ยผมก็บางพื้นที่เนี่ยพอไล่แล้วเนี่ยพื้นที่มันตายไงอย่างบ้านผมเนี่ยโซนเทเวศเนี่ยทีมก็เมื่อก่อนชาวบ้านก็ขายของใช่ไหมพอแกไล่เนี่ยข้างคลองสะอาดแต่ไม่มีคนเดินเลยไง
มันกลายเป็นพื้นที่รางที่สวยแต่มันไม่มีคนเดินอย่างเงี้ยคือมันเลยกลายเป็นพื้นที่ซึ่งมันตายโดยพฤตินัย เสน่ห์อย่างหนึ่งของกรุงเทพที่ชาวต่างชาติที่ผมได้มีโอกาสได้พูดคุยหรือเพื่อนๆอะไรเนี่ยคือพวกเนี้ยพวกสตรีทฟู้ดพวกของเบนเดอร์อันดัสทรีคือเขาแบบเฮ้ยมันอยู่กันได้อย่างลงตัวนะ เมืองใหญ่ตึกสูงใหญ่แต่ข้างๆ ผมกำลังจะบอกว่าความไร้ระเบียบบางทีก็เป็นเสน่ห์หรือเปล่า ไม่แน่ใจ อ้าวไม่เราตอบกันตรงๆนะ ถามว่านักท่องเที่ยวเนี่ยอ้าว โอเค เราไปเที่ยวอินเดียคุณเห็นไหมฮะช่วงหลังเนี่ยยูทูบเบอร์อินฟูเนี่ยไปท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวไปเนี่ยก็จะมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องแบบเนี้ยนะครับเอาไปเดินอะไรกินสตรีทฟู้ดไปเจอนั่นเจอนี่นะครับแล้วมันก็กลายเป็นจุดเด่น ไม่หรอกผมว่าพอเป็นเรื่องความสะอาดในเมืองแกยังบาลานซ์ที่มันพอดีไม่ค่อยได้นะโดยเฉพาะยิ่งเขตเมืองชั้นในไงทีคือเมืองชั้นในมันมีคนจนเยอะนะมันมีโซนที่เป็นชุมชนเยอะอะแล้วคนกลุ่มนี้พอแกไปไล่พวกแม่ค้าออกหมดเนี่ยจะกินอะไรอะลำบากไง คุณ บา ผู้ ลาน ช ซ์ที่ ม ไม่ดี พูดคุยกันต่อนะครับอย่างนี้ทีมงานผมบอกว่าเมื่อกี้ที่ผมเข้าห้องน้ำปั๊บเนี่ยคนเติมเข้ามาเยอะมากเลยพอผมกลับมาคนออกไปเลยอะไรวะเนี่ย กลับเข้ามา5 4 3 2กลับเข้ามาครับถกไม่ถึงในช่วงของออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับพูดคุยกันต่อนะอยู่กับ2ท่านนะครับอาจารย์ศิโรจน์ ค้ามไพบูลย์นะฮะนักวิชาการอิสระนะครับรวมถึงผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ธนพรศรียากูลหรือว่าอาจารย์จ๊ะนะฮะคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาอย่างต่อเนื่องได้นะฮะเราพูดหลากหลายมิติหลากหลายประเด็นนะครับเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะฮะเราพูดมาพอสมควรแล้วนะครับแต่เผอิญมันไปลิงก์กับเรื่องของแรงงานข้ามชาติด้วยซึ่งแรงงานข้ามชาติหนึ่งในนั้นก็คือเป็นชาติกัมพูชาแล้วตอนนี้เราก็ลามไปถึงคุยถึงพัทยาแต่ว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยผมอยากจะชวนอีกนิดนึงนะเพราะว่าประเด็นที่อาจารย์ศิโรจน์ยกเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญนะประเด็นไหนครับคือเรื่องสกนะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยนะฮะที่ผมพยายามพูดเรื่องว่าไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆเนี่ยนะครับคือสกเนี่ยเป็นกลไกนะครับที่จำเป็นของการปกครองท้องถิ่นที่ต้องมีสภาเป็นของตัวเองผมเนี่ยที่อยากจะคุยเรื่องนี้นะครับเพราะรอบนี้เนี่ยนะครับพูดตรงๆนะความคึกคักในแง่มุมมองของคนที่ติดตามสถานการณ์การเลือกตั้งผู้ว่าเนี่ยค่อนข้างจะไปเห็นความเข้มข้นที่สกเนี่ยอาจจะดูว่ามากกว่าใช่ไหมอาจารย์ผมเตือนย้ำอย่างนี้ก็ได้คืออย่างรอบที่แล้วเนี่ยหลายเรื่องที่ผู้ว่าจะทำแล้วสังคมเห็นด้วยอย่างเช่นอาจารย์ชัดชาติแกมีแนวคิดจะทำให้โรงเรียนติดแอร์ปลอดฝุ่นอย่างเงี้ยทำไม่ได้เพราะว่าสกพรรคเพื่อไทยไปค้านคุณทินจำได้ไหมรอบที่แล้วเนี่ยมีสกพรรคเพื่อไทยค้านเลยเฮ้ยการทำไอ้โรงเรียนติดแอร์โรงเรียนปลอดฝุ่นเนี่ยมันไม่ปลอดภัยสำหรับเด็กนะนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นเรื่องสกบางคนคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวมันไม่ได้ไกลตัวนะครับลูกหลานเราจะมีโรงเรียนที่ติดแอร์ทุกห้องหรือเปล่าเนี่ยถ้าสกไม่เอาอย่างสกเพื่อไทยไม่เอารอบที่แล้วมันไม่เกิดนะนึกออกมาเพราะไอ้สกในเรื่องใหญ่คืออาจารย์ชัดชาติแกคุมกลไกราชการแต่เงินที่ข้าราชการจะได้ใช้นี่มันมาจากสภากทมไงสภากทมนี่คือคนพิจารณางบประมาณต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราได้สภากทมที่ขอโทษนะแบบงี่เง่าอย่างเช่นแบบบางคนบางกลุ่มบางคนใช่สมมติเราได้สภากทมที่งี่เง่าอย่างบางคนเนี่ยนึกออกไหมเราจะเสียโอกาสในการทำเรื่องดีๆหลายเรื่องไปบางคนที่ใครบ้างเอ้ยไม่เอา ผมจำไม่ได้ไงแต่ผมรู้ว่ามันมีสกบางคนที่มันค้านการทำโรงเรียนปลอดฝุ่นแน่แล้วผมเรียนอีกอันนึงนะที่ผมเป็นห่วงเนี่ยผมเรียนย้ำนะคือถ้าวันนี้เราบอกว่าอะไรก็ไม่น่าสนใจชัดชาตินอนมาไม่มีอะไรเล้าใจแล้วเนี่ยมันจะเข้าทางพวกเงินสีเทาที่จะเอาไปใช้ในการยิงกระสุนในการเลือกตั้งครั้งนี้ใช่แล้วอย่าลืมในกทมเนี่ยชุมชนมันไม่น้อยนะชุมชนมันมีนะคุณทินแล้วชุมชนเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ที่ยังไงมันก็ใช้เงินซื้อได้อะแล้วผมเรียนนะถ้ารอบนี้นะฮะเราเคยวิพากษ์วิจารณ์ว่าเราไม่อยากให้มีสส8888มีรัฐมนตรี8888มีนายก8888เราก็ไม่อยากให้มีสก8888อันนี้ผมพูดตรงไปตรงมาและวันนี้ไอ้พวกนี้แหละพยายามที่จะไปปั่นว่าการเลือกตั้งกทมรอบนี้ไม่น่าสนใจนอนมานะครับเพื่อทำให้ทุกคนรู้สึกว่างั้นกูก็ไม่ต้องไปใช้สิทธิ์ใช้อะไรหรอกชัดชาตินอนมาอยู่แล้วกลุ่มซัพพอร์ตชัดชาติโทษนะคะแนนนำ 70% ไม่ต้องทำอะไรกันหรอกผมจะบอกเนี่ยนะเข้าทางตีนเลยของพวกซื้อเสียงคนซื้อเสียงนะครับจะได้ประสิทธิภาพดีที่สุดคืออะไรครับคนที่ไม่ได้ถูกซื้อเสียงไม่มาเลือกตั้งใช่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยคืออันตรายออกไปเยอะๆกันหน่อยถึงแม้จะเป็นแค่พื้นที่กรุงเทพมหานครกับพัทยาเนี่ยคือยังไงเวลาไปเลือกผู้ว่ามันก็ไปเลือกสภากทมในวันเดียวกันก็แล้ววันนี้นะผมขออีกนิดเดี๋ยววันนี้เห็นร่องรอยไหมครับวันนี้มีพรรคที่ส่งมีกลุ่มที่ส่งวันนี้ก็เริ่มมีการตั้งข้อสังเกตแล้วว่าบางพรรคกับบางกลุ่มเฮ้ยมีการหลีกกันด้วยขณะที่บางพรรคบอก
เอาไปตรงบางพักละสีส้มมันสู้ทุกเขตนะครับข้อใดไม่เข้าพวกอะไรแบบเนี้ยเพราะนั้นเรื่องแท็กติกเหลี่ยมพวกนี้เนี่ยนะครับมันเป็นปัจจัยนะฮะ โอเค อันนี้ผมเรียนเลยว่างบกทมเนี่ยนะครับคนกรุงเทพจ่ายภาษีนะนั่นอย่าให้ฝ่ายนิติบัญญัติของกทมเป็นไปอย่างคำล่ำลือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไปขอโทษนะแย่งชามข้าวกัน ใช่ นะครับ ซึ่งไม่ใช่ทุกคนนะครับแต่กทมเนี่ยมีพวกนักการเมืองหน้าเก่า โอเค พวกบ้านใหญ่กทมเนี่ยมี4จตุรเทพที่เขารู้กันว่า ไม่รู้คือใคร เป็นคนซึ่งบริหารจัดการงบประมาณกทมในแบบที่ขัดใจคนกทม 4จตุรเทพจริง ผมไม่รู้คือใครรู้อย่างเดียวคือวันที่ 28 มิถุนายนใช่ไหมวันอาทิตย์เนาะ28 มิถุนายน ไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆ สำหรับพ่อแม่พี่น้องกรุงเทพนะครับก็ไปเลือกกันนะครับคุณผู้ชมครับจากกรุงเทพผมขออนุญาตไปต่อได้ไหมฮะครับเดี๋ยวเราจะ พัทยาก็เหมือนกันนะถ้าออกไปใช้สิทธิ์สั้นๆเลยนะเอามาพัทยา พี่น้องเมืองพัทยาเช่นเดียวกันนะครับออกไปใช้สิทธิ์น้อยเนี่ย8888มาแน่ เงินเทามาแน่นอนโอเค ครับผมไปต่อกันฮะสื่อเขมรกันหน่อย ครับแม่เขาขยี้เราบนเวทีโลกซะด้วยนะฮะ คุณผู้ชมครับอย่างนี้ครับถ้าเราจะเปรียบเรื่องนี้เหมือนมวยนะฮะคุณผู้ชมครับก็เป็นเหมือนมวยที่ดูแล้วงงๆว่ามวยยังไงวะเนี่ยเพราะตอนต่อยบนเวทีเดียวกันนั่นก็คือต่อยบนเวทีเดียวกันเราพอเห็นภาพแล้วเฮ้ยโอ้คนนี้น่าจะมานะครับแต่พอลงมาเวทีเอ้าอีกฝั่งหนึ่งทำไมมาเคลมอะไรหลายอย่างเลยนะครับเอาง่ายๆแหละครับสื่อแต่ละฝั่งก็เอาเรื่องไปรายงานกันคนละเรื่องครับเรื่องของเรื่องคือเวทีประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNSC ที่นิวยอร์กนะครับฝ่ายกัมพูชาคุณปรักสุคนของกัมพูชาขึ้นไปพูดโจมตีไทยนะครับฝั่งสื่อและอินฟูของกัมพูชา ก็จัดชุดใหญ่จัดหนักทันทีก็อย่างที่ผมบอกไงพวกเราสื่อกับอินฟูนี่เคยอยู่ภายใต้การกดขี่ของรัฐบาลเขาอยู่แล้วนะครับตัดคลิปใส่ซับไตเติลเย้ยไทยชุดใหญ่ปลุกระดมว่ากัมพูชาขยี้ไทยกลางเวทีโลกได้สำเร็จเขียนอย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มีคนกัมพูชาคนหนึ่งนะฮะที่โดนรัฐบาลเขากดขี่ข่มเหงเช่นเดียวกันทำคลิปเชิดชูคุณปลักสุคนกันยกใหญ่เลยบอกนี่แหละคือการทำให้ไทยน่ะหน้าหงายเรียกว่าฝั่งนั้นน่ะเขาสร้างคอนเทนต์กันสนั่นว่าใครเป็นผู้ชนะไปฟังบางช่วงตอนของชาวกัมพูชาที่ถูกรัฐบาลเขากดขี่หน่อยฮะคนนี้ครับ รายการบริเตอาจารย์เสียมเสียสะพมเกตแก้วบานบัญชีปรับเตอองการสหประชาชาติประเทศไทยในแต่ปฏิญญาจัดมุดม้อมจมพัวบอดชบบันจมวยปฏิกรรมบัญชีระบายให้หนึ่งมันสบายโรคการเตรียมตีตึกใดปีปฏิน้ำมวยลอยอันนี้เบียบัญชีไทยกับพงษ์ได้เฉลี่ยเปลี่ยนตึกใดขมายเยอะมาบนน่ะนั่งบ่าเบียบานปรับประชาอันตรายเช่นจังปนแต่จำมือวิจัยประชาอันตรายเช่นเอาไว้จำมือวิปโดกับเกริยาเวียนแบบไม่เจ็ดยังตามดันออกเนี่ยปนแต่ประมาณไงมุนเนาะอ่านตินบานแต่จุบที่ทับได้ปรังลูกหมากร้องบ่าที่ทับได้ปรังลูกหมากร้องมันสะสุธาให้แต่ไว้บานเฉลี่ยเปลี่ยนหรือตัวใดขมายแต่บ่ยังให้อนุตินท่าเบียปราศกาเปียขลุ่นแต่บนบ่าเบียกาเปียตัวใดเบียกาเปียยุกชีวิตชีวรอดเบียแต่นะเบียบานเฉลี่ยเปลี่ยนตัวใดขมายบ่ยังนี่ปนแต่เป็นนี่ปะปนเบียแกงให้เบียยัดจังตีบ่าผมมกการตูดการบัญชีระบายยังลูกปูประสคอนกับพงแต่ให้สบายมุกเบียนในชาอันตรายเชียดบ่าท่าเบียเฉลี่ยเปลี่ยนหรือตัวใดขมายยังฉบับแต่มาลงบ่าบานเดียทากรมอยขมายยังปลาเปียทาเจ้าเฉลี่ยเปลี่ยนตึกใดยัยนักอยังกรมอยยังปลาเปียนึงเลยชาอันตรายเชียดปันแต่ลูกปูประสคอนเนื้อแต่ปลาแล้วเบียแกงใหญ่เลยจังให้บนโจรวมคอมันเนี่ยมวยทาเจ้าเสียมเฉลี่ยเปลี่ยนหรือตัวใดขมายบ่ยังให้จุใจดำเลยโอ้ดิมเนี่ยมวยพองบาสมกุลรายการเดี๋ยวก่อนนะอันนี้เขาอยู่เวทีเดียวกันใช่ไหม เพราะหันมาดูฝั่งของสื่อไทยเรานะฮะมันเป็นหนังคนละม้วนเลยคุณผู้ชมครับเพราะขณะที่ฝั่งนู้นเชิดชูคุณปลักสุคนเต็มที่เลยนะโอ้โหแบบยกย่องเลยนะทำให้ของเราฝั่งเราโดยท่านศรีศักดิ์พงษ์เกตแก้วไม่ใช่แบบประชาชนที่โดนกดขี่นะฮะลั่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเราตอบโต้ในที่ประชุม UNSC หลังฝั่งกัมพูชาเอาเรื่องชายแดนมากล่าวพาดพิงถึงไทยนะครับท่านบอกไงครับที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการมาถกเถียงเรื่องเขตแดนหรือปัญหาพื้นที่ทับซ้อนและยืนยันว่าประเทศไทยไม่ได้แสวงหาการอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนของใครและเรียกร้องให้กัมพูชาหยุดพฤติกรรมที่พยายามบิดเบือนหรือใส่ร้ายว่าไทยเป็นฝ่ายลุกรานนิ่มๆเบาๆแต่ทรงพลังครับนี่ฮะอาจารย์ทั้งสองท่านเท่ากับว่ากัมพูชาเนี่ยเห็นเวทีโลกไม่ได้นะวิ่งเข้าใส่เลยนะเขาจะเอาเวทีโลกเรามีเสียงบางช่วงบางตอนที่ท่านศรีศักดิ์พูดไหมฟังครับ ต้องใช้โอกาสนี้ชี้แจงด้วย
เราจะปล่อยให้เขาพูดฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ เรื่องของการเขตแดนทางทะเลภายใต้อันคลอสนะครับก็มันก็ต้องดูว่าบรรยากาศของเรามันประชาชนในประเทศรู้สึกหรือไม่ว่าขณะที่กัมพูชามีความพร้อมนะครับไม่ใช่แบบใส่ร้ายกล่าวร้ายให้ร้ายประเทศไทยนะครับถ้าเขาอยากจะคืบหน้าในเรื่องของเขตแดนเรื่องของชายแดนมันก็จะต้องหยุดถ้ามันไม่หยุดเราจะเดินหน้าได้ยังไงครับ นี่ท่านให้สัมภาษณ์หลังจากที่ประชุมเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทูบเบาๆนิ่มๆแบบเหมือนเด็กๆคุณจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะเราก็แบบซอฟๆนิ่มๆอย่างที่อาจารย์ศิโรจน์คือเขาวิ่งเข้าใส่ทุกเวทีโลกนั่นคือหนทางสุดท้ายของกัมพูชาแล้วใช่ไหมฮะในการที่จะใช้เวทีโลกในการที่จะพยายามจะกดดันไทยใช่เพราะว่าอันนี้คือมวยวิธีเก่านะครับหนังฉากเก่าซึ่งกัมพูชาใช้ไม่ได้คือผมว่าวันนี้นะครับสิ่งที่กัมพูชาทำสิ่งที่ทินถามเนี่ยมันเหมือนกับบรรยากาศแบบบอลแพ้คนไม่แพ้คือบอลจบเรียบร้อยแล้วคนเห็นแล้วว่าการต่อสู้กันในเวทีโลกของแต่ละฝ่ายเป็นยังไงนะครับดูง่ายๆก็ได้ว่าสิ่งที่ไทยพูดเนี่ยมันมีช่องทางเผยแพร่ต่อในสื่อระดับโลกต่างๆอย่างกว้างขวางแต่สิ่งที่กัมพูชาพูดเนี่ยส่วนใหญ่มีแค่อินฟูหรือว่าคนมีเน็ตของกัมพูชาไปทำคลิปฟินกันเองคนมีเน็ตเอาแค่นี้มันก็ต่างกันแล้วคือสิ่งที่ไทยพูดเนี่ยมันปรากฏในข่าวต่างๆใน CNN ในสื่อระดับโลกซึ่งแปลว่ามันมีความน่าเชื่อถือมันมีน้ำหนักทางประเด็นแต่สิ่งที่กัมพูชาพูดเนี่ยมันก็เป็นฉากเก่ามันก็เป็นวิธีเก่าคือเข้าไปในเวทีปุ๊บก็หาทางด่าประเทศไทยบรรยากาศมันเหมือนอย่างนี้คุณทินคือเหมือนกับแบบเราขับรถไปตามถนนนะเวลาคุณทินขับรถไปตามถนนคุณทินเจอคนปกติเราไม่สนใจแต่ถ้าอยู่ดีเราเจอคนบ้าแก้ผ้าตีหัวตัวเองจุดพลุนะครับตบหน้าตัวเองยืนด่าคนริมถนนเนี่ยเรามองใช่ไหมไอสิ่งที่กัมพูชาทำในเวทีโลกแบบเดียวกันก็คือเหมือนคนที่แบบไปอยู่ในจุดไหนก็ตามที่แบบทำอะไรแล้วคนมองก็ขอให้ทำไปก่อนเราคิดว่าการมีคนมามองการมีคนตะโกนเนี่ยคนเขาจะฟังซึ่งไม่ใช่การที่คุณทำอะไรที่มันแปลกที่มันประหลาดในเวทีโลกซึ่งมันไม่รู้กาลเทศะเนี่ยคนเขามองคุณจริงแต่เขาไม่ได้ฟังคุณเขามองจนเขามองว่าคุณเล่นมุกแบบนี้แต่เขาไม่ฟังคุณเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้นะครับในสิ่งที่เกิดในกัมพูชาคืออินฟลูเนี่ยสะท้อนว่าฮุนเซนเนี่ยเขาต้องใช้คนแบบนี้ในการล้างสมองคนของเขาอันนี้คือข้อที่1ข้อที่2นะครับเรื่องของการต่อสู้ในเวทีโลกเนี่ยมันเป็นการสู้ซึ่งทำให้ฮุนเซนดูว่านายครับผมทำเต็มที่แล้วนะครับแต่มันได้แค่นี้ครับเพราะนายก็เป็นคนแบบที่เห็นลูกน้องทำแล้วลูกน้องบ้าแค่ไหนสุดยอดกลับไปได้ตังค์กลับไปได้เงินเดือนกลับไปเลื่อนขั้นให้สังเกตรัฐมนตรีกัมพูชาแต่ละคนดีครับถ้าคนไหนถูกใจฮุนเซนเนี่ยเป็นตลอดการอวยยศเลยอวยยศครับเป็นตลอดการตั้งเป็นเจ้าพญาได้ตั้งแล้วครับเป็นอย่างนี้ก็บอกอัปลักษณ์สุคนเนี่ยเป็นกี่ปีแล้วใช่ไหมครับแล้วไปทีไรเนี่ยเล่นบทเดิมคือด่าประเทศไทยแล้วก็บอกว่าไทยลุกลานนะครับตอนกัมพูชารบกับไทยก็บอกรบกับไทยเมื่อไหร่กัมพูชาชนะแน่แล้วมันเป็นยังไงครับปรักสุคนเนี่ยครับตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือต้องการให้เราเปิดด่านต้องการให้เราเจรจาเราก็ยืนพื้นอย่างเงี้ยเขาบอกปิด500 ปีนี่ก็ปิดไปแต่500 ปีถือว่าไม่ต้องทำแต่อาจารย์จ้านี่คือเป็นลูกหลานทหารถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นอาจารย์จะค่อนข้างอินกับเรื่องเซนซิทีฟอยู่แล้วเรื่องชายแดนโดยเฉพาะทหารของเราคือผมจะเสริมอย่างนี้อาจารย์มีข้อมูลไหมคือเรื่องของกัมพูชาเนี่ยครับเขาอยากจะทำอะไรเนี่ยมันก็เป็นสไตล์เก่านะครับซึ่งเราอย่างที่อาจารย์ศิโรจน์พูดนะไม่ได้มีอะไรใหม่เลยสำหรับผมนะแต่สิ่งที่ผมจะบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับเกมรุกของเราเนี่ยนะฮะแน่นอนครับเอกภาพนโยบายทางการเมืองเนี่ยเราสะท้อนผ่านการเลือกตั้งไปแล้วนะครับแต่ผมก็ต้องเรียนว่านะครับในจังหวะซึ่งเรานี่มีเอกภาพในการทำเกมรุกแบบนี้กลยุทธ์ในการโจมตีกัมพูชาในเวทีสากลเนี่ยนะครับท่านนายกเองเนี่ยก็ต้องขับเคลื่อนไปทั้งระบบจริงๆเอาเช่นตัวอย่างผมยกง่ายๆคือเวทีการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยมันไม่ใช่มีแต่เวที UNSC ของท่านรัฐมนตรีต่างประเทศอย่างเดียวมันมีเวทีที่ทุกคนก็รู้อย่างยูเนสโกเรื่องมรดกโลกใช่ไหมครับที่เราจะขึ้นทะเบียนชุดไทยหรือว่ากัมพูชาจะขึ้นทะเบียนตรงนั้นตรงนี้อันนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของส่วนราชการนะครับเช่นกระทรวงทรัพยากรกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็ต้องแสดงความแข็งแกร่งตรงนี้แบบที่คุณศรีหศักดิ์เขาทำได้ด้วยผมก็ต้องบอกว่าคุณซาบิดาหรือคุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยช่วยโชว์ฟอร์มให้ประเทศไทยเห็นแววของความเก่งกาจของคุณในเรื่องนี้ด้วยนะครับเอาอย่างง่ายๆเนี่ยนะก่อนหน้านี้อาจารย์ศิโรจน์จำได้ไหมครับกัมพูชาเนี่ยนะครับเผาป่าฝั่งชายแดนกัมพูชา
หลายท่านไม่ทราบนะครับว่าในพื้นที่รอยต่อชายแดนไทยกัมพูชาน่ะเป็นผืนป่าอนุรักษ์ซึ่งมีระบบนิเวศเมืองร้อนนะครับที่หลากหลายมากเป็นแหล่งกำเนิดนะครับของสัตว์มาศพญาแล้งซึ่งกัมพูชาเอาไปทำมาหากินเรื่องการท่องเที่ยวอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากเห็นบทบาทอย่างกระทรวงทรัพยากรเนี่ยเล่นบทบาทโวยวายในฐานะข้อตกลงเรื่องไฟป่าบ้างเรื่องสิ่งแวดล้อมบ้างนะครับที่จะไปทำลายความชอบธรรมที่มาออกมาปากแจ๋วอยู่อย่างเงี้ยนะฮะประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับรู้จักใช้โอกาสที่เรามีความชอบธรรมเพิ่มสูงขึ้นเช่นกรณีที่พี่น้องชาวกู้ภัยของเราไปช่วยเพื่อนบ้านสปป.ลาวนี่แหละครับทำอย่างไรให้พี่น้องกู้ภัยภารกิจแบบนี้นะครับเราได้ปฏิบัติการเชิงมนุษยธรรมไปกับดินแดนประเทศอื่นๆด้วยเป็นการขยายมูลค่าความสามารถของประเทศไทยของเราเนี่ยไปบนเวทีโลกบนเวทีโลกได้รู้ผมจะบอกว่าวันนี้นะครับผมชื่นชมคุณศรีหศักดิ์แต่ในฐานะรัฐบาลไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่ารัฐมนตรีท่านอื่นเนี่ยก็ออกมานะครับออกมาช่วยกันลงแขกร่วมกับคุณศรีหศักดิ์กันด้วยไม่ใช่ปล่อยให้ท่านคนเดียวอย่าปล่อยให้อนุทินอย่าปล่อยให้ศรีหศักดิ์แบกกัน2 คนที่ผมพูดว่าอนุทินแบกเพราะอะไรเพราะคุณอนุทินเพิ่งให้สัมภาษณ์ว่าเฮ้ยถ้าจะเจรจากันแล้วมาอ้าง1 ต่อ 200,000แผนที่มาตราส่วน1 ต่อ 200,000กูไม่เจรจากูเจรจา1 ต่อ 50,000แต่เวลาพูดเรื่องกัมพูชาเนี่ยอันนี้ผมพูดตรงๆนะทำไมมีแต่คุณอนุทินกับคุณศรีหศักดิ์ในเมื่อทุกกระทรวงนะครับมีข้อตกลงกับกัมพูชาในเวทีอินเตอร์ตั้งหลายข้อตกลงทำไมไม่ออกมาพูดเอามึงทำงานกันหน่อยสินะครับนี่ผมพูดจริงๆนะโอเคซึ่งตอนนี้ถามว่าถ้าไม่ช่วยกันทำงานเนี่ยขอโทษนะมึงจะไปทำกันช่วงไหนผมเติมนิดนึงให้การบ้านรัฐบาลหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคนจะบอกว่ารายการนี้ชมแต่อนุทินผมทวงการบ้านนะครับเพราะว่าเรื่องหนึ่งที่ผมว่าคนคาใจตั้งแต่สมัยเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วจริงๆก็เคยพูดในรายการนี้คือเหตุการณ์ที่ฮุนเซนยิงประเทศไทย BM21 ถล่มประเทศไทยถล่มร้านสะดวกซื้อคนแก่ตายเด็กตายนะครับยิงโรงพยาบาลวันนั้นเนี่ยคนไทยถามกันทั้งประเทศว่ารัฐบาลแพทองธารจะเอาผิดฮุนเซนเมื่อไหร่จะดำเนินคดีฮุนเซนเมื่อไหร่เราเรียกร้องถึงขั้นว่าควรจะยื่นเรื่องไปยังศาลโลกให้เอาผิดฮุนเซนนะครับแล้วสังคมก็เรียกร้องนะผม CJ ใช่ไหมใช่แล้วตอนนั้นผมเข้าใจว่าภูมิใจไทยบางคนก็ขี่กระแสเนื้อด้วยว่าเฮ้ยการที่รัฐบาลเพื่อไทยไม่ยอมเอาฮุนเซนไปศาลโลกเนี่ยมันผิดมากนะมันต้องทำวันนี้ทวงการบ้านภูมิใจไทยด้วยว่าคุณเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยแล้วเป็นรอบที่2แล้วเนี่ยไอ้ความคิดที่จะเอาผิดฮุนเซนขึ้นศาลโลกที่ยิงคนไทยฆ่าคนไทยยิงเด็กไทยยิงผู้หญิงไทยยิงคนแก่ไทยยิงโรงพยาบาลไทยเนี่ยวันนี้มันไปอยู่ไหนครับจะจัดเมื่อไหร่รอมานานแล้วเป็นนายกมาจะครึ่งปีแล้วนะครับคือเรื่องนี้เป็นแผลใหญ่นะครับและคนไทยวิพากษ์วิจารณ์เยอะว่ายุคแพทองธารยุคอุงอิงเนี่ยไม่กล้าทำเพราะเกรงใจอังเคิลแล้วคุณอนุทินบอกเองว่าตัวเองไม่ใช่หลานอังเคิลไม่มีความเกรงใจแต่คดีนี้มันไปอยู่ไหนโชว์หน่อยเพราะเห็นว่าไม่เกรงใจใช่คนไทยฆ่าคนไทยด้วยกันนะครับคนไทยฆ่าเด็กคนไทยฆ่าคนแก่เนี่ยยังต้องติดคุกแล้วนี่มีคนต่างชาติมาฆ่าคนไทยยิงจรวดฆ่าคนไทยครับแล้วมันลอยนวลอยู่มันไม่ติดคุกแล้วรัฐบาลไทยไม่เอาผิดด้วยเหรอนี่ตามการบ้านนะนี่คือตามการบ้านโอเคแล้วอันนี้เป็นการบ้านไปยังคุณศรีหศักดิ์ด้วยนะว่าเรื่องนี้ตกลงอยู่ไหนแล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราบอกกันว่าอุ้งอิงไม่ทำเพราะเกรงใจอังเคิลแต่คุณอนุทินไม่ใช่หลานอังเคิลไงคุณจะทำเมื่อไหร่ครับเอาผิดคนที่ฆ่าคนไทยเนี่ยมันจะลอยนวลอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจะเห็นได้เลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแค่คุณอนุทินกับคุณศรีหศักดิ์แต่คุณอนุทินในฐานะนายกก็ต้องไปขันน็อตน่ะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะอย่างที่ผมเรียนนะครับสิ่งที่อาจารย์ศิโรจน์พูดสิ่งที่ผมบอกไปเนี่ยมันมีความร่วมมือในระดับนานาชาติที่ไม่ใช่เรื่องของเขตแดนอย่างที่คุณศรีศักดิ์เขาทำหน้าที่เขาอยู่แต่กลายเป็นว่ารัฐมนตรีคนอื่นดูจะไม่สนใจอะไรแล้วอย่างเรื่องยูเนสโกเนี่ยเมื่อกี้อาจารย์พูดเรื่องคุณซาบิดาให้การบ้านคุณซาบิดาหน่อยแล้วกันคือตอนนี้กัมพูชาเขาไปร้องยูเนสโกแล้วนะครับว่าไทยเนี่ยโจมตีพระวิหารนะครับซึ่งตอนนั้นเราก็มีการยิงจริงใช่ไหมพอไปร้องในยูเนสโกเนี่ยเรื่องนี้เราเสียเปรียบเพราะยูเนสโกเคยเตือนว่าอย่ายิงพระวิหารแต่เรามีเหตุและผลเนี่ยอันนั้นคืองานของคุณซาบิดาไงที่จะต้องไปประกาศว่าเหตุไทยเนี่ยยิงจริงเราประกาศเองว่าเรายิงจริงแต่เหตุผลที่เรายิงคือเราอ้างว่ากัมพูชาไปตั้งฐานที่มั่นในพระวิหารใช่ไหมล่ะซึ่งก็มีหลักฐานต่างๆนั่นน่ะคืองานคุณซาบิดาไงวันนี้คุณซาบิดาทำอะไรเรื่องนี้อยู่เคยได้ยินคุณซาบิดาพูดเรื่องนี้ไหมครับว่าวันนี้กัมพูชาเนี่ยจะเอาเรื่องยิงพระวิหารไปเล่นงานไทยในยูเนสโกนะครับ
คุณซาบิดายังไม่พูดอะไรว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไง หลักฐานที่กระทรวงวัฒนธรรมไทยจะใช้ในการสู้คืออะไรนะครับหลักฐานว่ากัมพูชาไปตั้งฐานในพื้นฐานคืออะไร หรือถ้าไม่มีนะครับคุณจะเอาหลักฐานที่กัมพูชาตั้งฐานในตามเมืองทมต่างๆในโบราณสถานเนี่ยเป็นหลักฐานอ้างอิงได้ไหมว่ากัมพูชาเนี่ยชอบตั้งฐานในโบราณสถานคุณซาบิดาเนี่ยคืองานคุณเพราะฉะนั้นไม่ใช่เดินยิ้มถ่ายรูปเพราะฉะนั้นสรุปที่อาจารย์ทั้งสองท่านพูดคือว่ามิติของไทยกัมพูชามันไม่ใช่มีมิติแค่ชายแดนอย่างเดียวแต่มันเป็นมิติที่มันเกี่ยวข้องกับกระทรวงอื่นๆในประเทศไทยที่จะต้องแอคชั่นแล้วก็ซึ่งวันนี้เนี่ยผมเรียนไงนะครับ ท่านนายกก็มีภาระท่านก็ต้องไปขันน็อตรัฐมนตรีพวกนี้ อย่างกระทรวงวัฒนธรรมที่อาจารย์ศรีโรจน์ว่ากระทรวงทรัพยากรเนี่ยอันนี้ก็ชัดเจนนะครับเขาเผาป่าอยู่ตรงนู้นเนี่ยติดเขตรักษาเราไม่ประท้วงอะไรเลยคุณอนุทินไม่ต้องไปขันน็อตก็ได้ท่านรัฐมนตรีเป็นคนซึ่งมีความรู้ในหน้าที่ตัวเอง ใช่ไหมครับคือคุณซาบิดาเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมไอ้นี่คืองานพื้นฐานเตรียมข้อมูลเตรียมการอยู่ก็ช่วยบอกคนไทยหน่อยผมเนี่ยไม่อยากบางอย่างไปเสียโอกาสใช่ไหมเพราะว่ามาจังหวะมาถ้าจะมองว่ารัฐบาลนี้มีเอกภาพทางการเมืองก็ใช่ก็ใช้โอกาสนี้นะครับใช้ความได้เปรียบนี้เนี่ยสร้างความได้เปรียบในเวทีหลากหลายผมจะบอกให้นะว่าเวลาทหารไปรบเนี่ยมันเป็นวิธีสุดท้ายแล้วมันตามมาด้วยความสูญเสียขณะเดียวกันเรามีเครื่องมือเยอะมากในการที่จะสร้างแต้มต่อแต่ทำไมยังทำน้อยไปหรือเปล่าหรือบางเรื่องทำไมไม่ทำหรือถ้าทำแล้วบอกอะไรเรารู้ก็บอกกันมาอันนี้คือไทยกับกัมพูชาคุณผู้ชมครับแต่กัมพูชาเขาไม่หยุดอยู่แค่ไทยกับกัมพูชาครับล่าสุดนั้นลามไปกับเวียดนามแล้วเล่าทวนสั้นๆนะครับไม่รู้เหมือนกันล่าสุดเปิดศึกรอบใหม่ลามไปถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามแล้วนะครับโดยชนวนเหตุเกิดจากกรณีที่มีแบรนด์ขนมจากเวียดนามเผยแพร่คลิปวิดีโอชาวเวียดนามสวมใส่ชุดไทยพูดภาษาไทยเพื่อโปรโมทขนมคอลเลกชันใหม่ที่ทำขนมเค้กสไตล์ไทยออกมาไม่ว่าจะเป็นรสข้าวเหนียวมะม่วงรสทุเรียนหรือรสมะพร้าวนี่ชมกันหน่อยนะคลิปนี้นะครับนี่แบบนี้เห็นไหมโอ้นี่คือของเวียดนามนะฮะผู้ชมครับและเป็นคอลเลกชันของเขาเป็นแคมเปญของเขาถูกต้องไหมฮะจะแนะนำผลิตภัณฑ์ของเขาซึ่งก็มีสิทธิ์ทำอยู่แล้วถูกต้องไหมก็ทำสวยงามนะฮะคุณผู้ชมแต่ภาพเหล่านี้กลับสร้างความไม่พอใจให้กับชาวเน็ตฝั่งกัมพูชาอย่างรุนแรงก็คือชาวกัมพูชาที่มีเน็ตนะฮะกลุ่มชาวกัมพูชาที่มีเน็ตของกัมพูชานะฮะเห็นคลิปดังกล่าวต่างพากันไปคอมเมนต์โจมตีกันหนักเลยนะฮะและรุมต่อว่าแบรนด์ดังกล่าวอย่างหนักโดยมองว่าการกระทำที่ชื่นชมวัฒนธรรมไทยนั้นเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมและเรียกร้องให้มีการแบนสินค้าของเวียดนามเป็นการตอบโต้ก่อนหน้านี้เขาบอกจะแบนสินค้าไทยนะฮะซึ่งแบนมาหลายเดือนแล้วนะฮะไทยไม่กระทบเลยก็ยังมีสินค้าอยู่ไม่มีความกระทบอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังนะฮะชาวกัมพูชาที่โดนรัฐบาลกดขี่หน่อยนะครับว่าเขาพูดถึงเรื่องนี้ยังไงไปครับนมที่รามิสุแบรนด์350คือเกยรูจิตแบรนด์แบบไทยใหญ่คือรูจิตเทรนไทยสไปตุ่มใบตนาบรูจิตแบบไทยโดงยาโคโคนัทซิมโดยรูปในยมบัตรด่างจังจากนั้นอักนี่เนี่ยได้คอมโตรแต่คอมโตรในนมแบรนด์350ที่รามิสุได้นมตัววิจิตรสำนักมวยได้ในยมอัดบานยามาเลยกิจง่ายกิจรูจิตแบบไทยเทรนกินนมโจวิไทยสไปตุ่มโดงไทยเองจังเตอจากนั้นอักนี่ทลบช่วยสปอร์ตแต่อักนี่สปอร์ตได้เต้สำหรับยมคืออัดเตให้มันสามารถนี่คือบาตูวิตาโอได้เกี่ยวกับขันซับไทยไอไทยต่างรูจิตแบบไทยโอเคสรุปอย่างคือเกประดาวตะเลือแต่จนคลองสระคายในแต่จนไทยจังสำหรับยมคือยมอัดจังอันนั้นให้ช่วยกองตรเตปียมเตอดาษาไอตีมุ้ยคือยังตัวไอกระดาษบาเวียแปะปอนจมูกไทยยังกลมปะปอลยังกลมแต่แปะปอนจมูกเวียยังแปะหิกาเตอมวยเทียบาสันเจเกมันเอาไปอยากไอยังได้ยังกลมแต่ช่วยเกเป้ไอกระดาษบาขึ้นไปอยากได้ยังได้กลมเป้หรือมอมอยู่ทอยได้จำเห็นนมที่สั้นๆเลยฮะอาจารย์ทั้งสองท่านคือเขาเท่ากับว่ากัมพูชาตอนนี้คือเปิดศึกกับทุกด้านอ่ะวางมากไม่มีอะไรทำแล้วเหมือนกับว่าคิดว่าตัวเองประกาศแบนแล้วคนอื่นเขาเดือดร้อนคือวันนี้กัมพูชาประกาศแบนไทยแล้วไทยเดือดร้อนอะไรไหมครับก็ยังเห็นใช้อยู่แล้วกัมพูชาประกาศปิดด่านคนไทยเดือดร้อนอะไรไหมครับมันมีแต่กัมพูชาเดือดร้อนแล้วคุณจะไปแบนเวียดนามอีกแล้วคุณก็ไปด่าลาวอีกคือคุณออกทะเลแล้วนะครับคือประเทศคุณเนี่ยนะครับอยู่ข้างหนึ่งก็ไทยข้างหนึ่งก็ลาวข้างหนึ่งคือว่าคุณด่าทุกประเทศแล้วนะท่านเดียวคือคุณออกทะเลแล้วนะคุณจะออกทะเลแล้วนะอย่างเงี้ยคือผมว่ามันก็คือความรู้สึกชาตินิยมใช่ไหมครับที่เขาไม่รู้ว่าเขาจะบอกว่าวันนี้เขาเหนือกว่าคนอื่นยังไงนะครับกับไทยเขาก็มีประเด็นกับลาวเขามีประเด็นกับเวียดนามเขาก็มีประเด็นมันก็เลยกลายเป็นชาตินิยมแบบเปะปากไงคุณทินคือด่ากระทั่งเรื่องการกินขนมแม่คือคุณจะไปเอาอย่างนี้มันตังคนเวียดนาม
คนเวียดนามชอบกินขนมไทย มันเกี่ยวอะไรคนกัมพูชา มันตังเขามันปากเขาว่า เขาคงทนไม่ไหวมั้ง คุณก็ไปทำคุณไปทำขนมกัมพูชาให้น่ากินดีครับ เอามา ขนม สู้ใช่ไหม กัมพูชาที่น่ากินคืออะไรคุณรู้ไหมอ่ะเราคนไทยเรายังไม่รู้เลย ก็ให้เขาทำมาเราอาจจะได้รู้บ้าง คุณเซนเอาอย่างนี้นะ ถ้าอยากสู้ประเทศไทยนะคุณไปทำขนมกัมพูชาให้คนอยากกินทั่วโลกดีกว่าขนมกัมพูชาเด็ดๆเนี่ยคืออะไร อาหารกัมพูชาเด็ดๆเนี่ยคืออะไรนะครับสู้เรื่องเด็ดๆไม่ได้สู้เรื่องอาหารการกินก็ได้ มีอะไรมาสู้ไหมนี่คือมายุ่งกับคนกระทั่งเรื่องอาหารการกินนะยุ่งไปทั่ว อาจารย์จัดจะเสริมไหมประเด็นนี้นิดเดียว ไม่มีเพราะอาจารย์สิโรจน์พูดมันก็เป็นไปตามนั้นผมไม่มีอะไรจะเสริมเพราะมันเป็นไปตามนั้น ถ้าไม่มีอะไรจะเสริม2ท่านนี้มาตรงนี้ก็เป็นที่ดูดีคุณผู้ชมหลายท่านก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเอาพูดตรงๆนะอาจารย์เอานี่จะเลิกแล้วเหรอยังแป๊บนึงเอาถึง6 ทุ่มไม่ใช่เหรอยังอาจารย์อาจารย์สีโรจน์ด้วยความเคารพอาจารย์นะครับคุณผู้ชมที่ชมเข้ามาก็บอกนี่ไงอาจารย์เชียร์ส้มอาจารย์คนส้มฝั่งนี้อาจารย์ด้วยความเคารพอาจารย์ด้วยความเคารพอาจารย์เช่นเดียวกันอาจารย์น้ำเงินแบงค์น้ำเงินเอานี่ไงเอาอย่างนี้ ระบอบส้มเอาอย่างนี้มีประเด็นนี้ครับรอยร้าวลึกหรือเปล่าระหว่างส้มกับน้ำเงินส้มคืออะไรฮะคุณเท้งครับน้ำเงินคืออะไรฮะที่เขาถูกกล่าวหาและถูกมองว่าเป็นสวสายน้ำเงินเอ้าเดี๋ยวผมบอกก่อนนะนี่ไม่ใช่ข้อกล่าวหานะเพราะสวเวลาประชุมสภาท่านก็ใส่ชุดสีน้ำเงินจริงๆนะครับอ้าวอันนี้ตรงไปตรงมาไงเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดท่านใส่ชุดเสื้อสีน้ำเงินจริงๆเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านผมไปที่วุฒิสภาบ่อยผมก็เห็นโอเคนะฮะเดี๋ยววิเคราะห์กันแต่ผมขออนุญาตก่อนผมขออนุญาตมองของดีให้ก่อนมีสีส้มไหมนี่อันนี้สีส้มไหมครับขอบคุณครับได้ครับขอบคุณครับนี่นะครับนี่คือเม็ดอมซิงค์พลัสคุณผู้ชมครับขอบคุณครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนขอบคุณมากๆครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับไมบาซินของดีนะครับแล้วขอมอบต่อเลยครับนี่คือยาดมสมุนไพรตามมังกรทองจากนี่แหละโอ้โหรออยู่ใช่ไหมติดตัวผมเลยนี่สีน้ำเงินด้วยไงอาจารย์โอ้โหแน่นอนแม่คุณนิยงดีจริงๆแต่วันนี้ขอแนะนำนะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้อยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถเว่ยซึ่งอันเฉินขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับก่อนที่ผมจะไปที่ยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราอาหารคู่ผมต้องขอขอบคุณคุณบีไลท์โลโก้อีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่เป็นวันที่3เข้ามาแล้วนะคุณบีไลท์โลโก้เนี่ยมอบเมมเบอร์ชิพให้กับเพื่อนๆสมาชิกเพื่อนๆเนี่ยกี่เมมเบอร์ชิพแล้วเนี่ย70 membership นะฮะมอบให้กับคนที่ดูรายการอยู่แล้วก็มีการโดเนทเข้ามาเนี่ย3 ครั้งแล้วนะฮะขอบคุณมากครับคุณบีไลท์โลโก้นะฮะขอบคุณมากครับเกือบดีแล้วผมยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราอาหารคู่มาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นี่คือยาธาตุน้ำขาวที่แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราห่านคู่ขอบคุณมากๆครับวันนี้ผมชอบมากเลยครับเหมาะเลยกับอาจารย์ศิโรจน์กับผมเหมาะเลยครับอย่าท่าเวลารับทัวร์ก็ท้องอืดไงเวลากินข้าวไม่เป็นเวลานี่ยาท่าน้ำขาว49 บาทฟ้าสีฟ้าตราห่านคู่จาก HK Pharmaceutical นะครับขอขอบคุณนะครับนี่ผงปรุงรสหนึ่งนะครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาติครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจนะครับต้องรสหนึ่งนัมเบอร์วันปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับโปรโมชั่นพิเศษครับ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ Gourmet Market รวมถึง Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับนี่คือรสหนึ่งปรุงรสนัมเบอร์วันรสหนึ่งครับขอบคุณมากๆเลยนะครับมีต่ออีกนิดนึงนะครับเพราะเราขยายโครงการนะฮะไทยช่วยไทยเพราะว่ามีเสียงเรียกร้องเข้ามานะครับว่าสมัครกันไม่ทันอยากจะให้เราขยายนะครับปรากฏว่าเรื่องราวดีๆมีนะฮะโครงการดีๆมาฝากผู้ประกอบการ SME ไทยนะครับกับโครงการไทยช่วยไทย
ขยายเวลารับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังอยากขยายธุรกิจสู่โลกออนไลน์ตอนนี้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าร่วมกับ Thailand Postmart มีโครงการไทยช่วยไทยนะครับที่เปิดโอกาสให้ร้านค้าไทยได้ยกระดับธุรกิจสู่แพลตฟอร์มดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบและที่สำคัญเป็นแพลตฟอร์มของคนไทยโดยไปรษณีย์ไทยนะฮะ Thailand Postmart นะครับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเขาจับมือกับไปรษณีย์ไทยครับพิเศษสุดๆครับร้านค้าที่ผ่านการคัดเลือกจะได้รับสิทธิประโยชน์รวมมูลค่าสูงกว่า 30,000 บาท 30,000 บาทมีอะไรบ้างคูปองสนับสนุนสูงสุด 25,000 บาทคูปองส่วนลดค่าจัดส่ง 5,000 บาทและยังมีการโปรโมทผ่าน KOL ด้วยนะครับมี KOL มาไลฟ์ด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับที่สำคัญ GP 0% ตลอดโครงการ 0% ครับเพราะฉะนั้นสมัครด่วนฮะสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้หรือสมัครที่เว็บไซต์ www.thaichoythai.net รีบสมัครด่วนนะครับคุณผู้ชมครับ 31 พฤษภาคมคือวันสุดท้ายของการรับสมัครครับนี่คือการขยายเวลาสมัครเพราะมีคนเรียกร้องเข้ามานะครับจะมากระจุกตอนท้ายๆไงพอสมัครอ้าวต้องรีบนะก็เลยบอกขอขยายหน่อยนะฮะมีเสียงเรียกร้องเข้ามาแล้วก็เลยขยายโครงการขยายเวลาให้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับไทยช่วยไทยนะครับเอาละต่อกันที่ศึกเรื่องนี้อาจจะยาวหน่อยสำหรับใครที่ยังไม่ตามหรือตามไม่ทันหรือว่าลืมไปแล้วเดี๋ยวผมขอขยายนิดนึงครับ สถานการณ์การเมืองไทยคุณผู้ชมครับก็เข้มข้นกันขึ้นทุกทีแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่อาจจะเห็นได้ชัดนะครับคุณผู้ชมเป็นศึกระหว่างสว89 คนกับหัวหน้าเท้งคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนโดยต้นเรื่องมาจากวาทกรรมระบอบสีน้ำเงินที่คุณเท้งโพสต์วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของวุฒิสภาบอกว่า12 ปีนะฮะเนี่ยที่ผ่านมานะก็มีแต่สวถูกมองว่านะอันเนี้ยเป็นฝ่ายสวสายสีน้ำเงินนะครับซึ่งคุณเท้งเขาโพสต์วิจารณ์ในวันที่22 พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันครบรอบรัฐประหารคุณผู้ชมซึ่งฝ่ายสวมองว่าเป็นการกล่าวหาที่รุนแรงและทำให้สังคมเกิดความเข้าใจผิดจึงรวมตัวกันออกมาตอบโต้พร้อมยื่นคำขาดให้มีการขอโทษภายในระยะเวลา3 วันไม่ฉะนั้นจะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของโฆษกวิปวุฒิสภานะครับคุณพิสิทธิ์อภิวัฒนาพงศ์ฟังครับนะครับก็วันนี้จะสมาชิกวุฒิสภาขอเรียนร้องให้นายณัฐพงศ์อธิบายให้ชัดเจนว่าภายใต้ระบอบสีน้ำเงินที่กล่าวถึงหมายถึงระบอบใดและสีน้ำเงินหมายถึงสถาบันใดหรือใครรวมถึงการกล่าวหาสถาบันใดบุคคลใดต้องตรงไปตรงมาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาขอประณามว่าเป็นพฤติกรรมที่เลวร้ายที่สุดและขอเรียกร้องให้นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิแถลงการขอโทษต่อวุฒิสภาหากนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิไม่ดำเนินการภายใน3 วันสมาชิกวุฒิสภาจำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมายและอื่นๆที่ปกป้องวุฒิสภาจากการกระทำของนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสมาชิกวุฒิสภาฝั่งคุณเท้งว่าไงฮะอาจารย์ทั้งสองท่านนิดนึงอาจจะยาวนิดนึงผมอธิบายเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะไม่ทันทางคุณเท้งก็ยืนยันนะฮะในจุดยืนเดิมและไม่มีท่าทีจะขอโทษด้วยนะครับเพราะสิ่งที่พูดเขาบอกว่าเป็นข้อเท็จจริงและยังตั้งคำถามกลับไปที่กลุ่มสวที่นำประเด็นสีน้ำเงินไปเชื่อมโยงกับสีบนธงชาติว่ามีเจตนาอะไรกันแน่และมองว่าการออกมาขู่ฟ้องร้องนี่คือความพยายามทำนิติสงครามเพื่อปิดปากผู้เห็นต่างใช่หรือไม่คุณเท้งยังบอกด้วยนะครับว่าประโยคนี้สำคัญนะเขาบอกงี้เดี๋ยวนายกจะออกมาตอบโต้ประโยคนี้ของคุณเท้งด้วยนะซึ่งคุณเท้งพูดว่าอะไรไปฟังครับไม่คิดว่าตัวผมเองจะต้องขอโทษอะไรเพราะผมยืนยันว่าสิ่งที่ผมได้พูดไปทั้งหมดก็เป็นข้อเท็จจริงและผมก็ไม่ได้พาดพิงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าบางกลุ่มบุคคลอาจจะพร้อมออกมาแสดงตัวนั้นผมก็คงห้ามไม่ได้สวแล้วก็โยงเขาก็สีน้ำเงินเป็น4 คนลงไปลงครับเคยได้ยินคำพูดนั้นออกจากปากผมเองไหมถ้าไม่เคยได้ยินคำพูดนั้นออกจากปากผมเองเนี่ยแต่ออกจากปากคนอื่นที่พยายามจะกล่าวหาใส่ร้ายป้ายสีพรรคสีส้มมาโดยตลอดตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลจนถึงพรรคประชาชนเนี่ยนะเพราะนั้นเนี่ยถ้าไม่เคยได้ยินคำพูดนั้นออกจากปากผมเองเนี่ยครับก็อยากจะให้ถามกลับไปเช่นเดียวกันว่าคนที่พูดแบบนี้ออกมาเนี่ยมีเจตนาอะไรกันแน่ผมเชื่อนะครับว่าระบบสีน้ำเงินใหญ่กว่าพรรคภูมิใจไทยผมไม่ได้กำลังจะปฏิเสธนะครับว่าการตัดสินใจของเราในอดีตเนี่ยนำมาซึ่งสถานการณ์ในปัจจุบันแต่ผมเชื่อว่าจริงๆพรรคภูมิใจไทยเองก็อาจจะเป็นด่านหน้าเป็นตัวแทนนะครับที่เป็นเอเจนต์คนหนึ่งนะครับที่อยู่ในภายใต้ระบอบสีน้ำเงินตรงนี้
นะครับแต่ถ้าเราจะสร้างทางออกให้กับประเทศจริงๆเนี่ยก็หนีไม่พ้นนะครับก็ต้องเอาหลังพิงประชาชนนะครับกลับไปเดินหน้ากระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่คุณผู้ชมครับท่านอนุทินพูดว่าอย่างไรฟังครับนะครับภูมิใจไทยเป็น manufacturer ในเรื่องของการปลูกสร้างจิตสำนึกให้คนไทยรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนระบอบสีน้ำเงินนี่ถ้าจะพูดไปแล้วไม่ใช่เฉพาะสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับมันต้องรวมไปถึงความเป็นประเทศนะครับถ้าเรามีความซื่อสัตย์จงรักภักดี แล้วก็เทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ถ้าใครจะมาบัญญัติศัพท์นี้ก็คือหมายถึงประเทศไทยพรรคภูมิใจไทยไม่ใช่เอเย่นนะไม่ต้องตั้งตัวแทนจำหน่ายนี่คุณอนุทินก็ตอบโต้ว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ใช่เอเย่นนะครับแต่เป็น manufacturer ทำไมถึงพูดประเด็นนี้เพราะว่าคุณเท้งบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นเพียงเอเย่นของระบอบสีน้ำเงินเท่านั้นคุณผู้ชมครับเอาละผมพูดมายาวขนาดนี้จริงๆมันยังมีข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงผมอยากจะฟังความคิดเห็นของอาจารย์ทั้งสองท่านนิดนึงนะครับว่าตกลงเนี่ยเขาจะห้ำหั่นกันแบบว่าตายกันเป็นข้างหนึ่งเลยเหรอครับหรือยังไงคือจะจัดให้คุณเท้งเขาจมดินเพราะว่าล่าสุดก็ยังมีนะฮะว่ายังมีการยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาขอให้สั่งให้คุณณัฐพงศ์หยุดปฏิบัติหน้าที่สสโดยอ้างว่าเป็นการกระทำผิดเงื่อนไขคำสั่งศาลเดิมในคดีจริยธรรมที่เคยมีคำสั่งกำชับเอาไว้คือมันต้องแยกเป็น2เรื่องนะคือ2คลิปนี้นะครับคือคลิปของท่านนายกกับคุณเท้งเนี่ยนะครับเอาในมุมของคนหนึ่งเป็นนายกอีกคนหนึ่งเป็นผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วครับจุดยืนทางอุดมการณ์ทางความเชื่อไม่เหมือนกันนะครับคือเฉพาะ2คนนี้เนี่ยนะฮะในการแสดงทัศนะจุดยืนทางอุดมการณ์เนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ยมันไม่ได้ประหลาดนะครับเพราะว่าทั้งภูมิใจไทยแล้วก็พรรคสีส้มเนี่ยตอนหาเสียงเลือกตั้งนโยบายพรรคนะครับขึ้นเวทีแสดงทัศนะอะไรต่างๆเนี่ยก็มีจุดยืนนะครับที่เป็นที่รับทราบกันโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับฝั่งหนึ่งจะเรียกว่าเป็นเสรีนิยมสายก้าวหน้าอีกฝั่งหนึ่งก็ยืนหยัดในฐานะอุดมการณ์แบบอนุรักษ์นิยมอันนี้ไม่แปลกนะครับแต่ไอสิ่งที่มันน่าสนใจเนี่ยนะครับเพราะว่ามันมีการไปขีดเส้นว่าถ้า3วันเองไม่ขอโทษนะจะฟ้องเจอแน่นะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่คำถามคือสว89คนครับกี่โมงครับวันนี้นะคำถามมันกลับไปที่สวนะก็คุณเท้งเขาบอกแล้วเขาไม่ขอโทษนะฮะถ้าเอาตามที่สวบอกว่าเรียกร้องให้ขอโทษนะครับให้อธิบายโน่นอธิบายนี่คุณเท้งก็บอกแล้วบอกว่าเขาไม่ทำเพราะนั้นมันก็จะต้องตั้งคำถามไปที่สวดีแต่พูดหรือเปล่าจะแอคชั่นกี่โมง FC สวก็มีนะครับอย่าทำตัวเป็นกลุ่มนาโต้นะครับ no action talk only นะฮะเพราะวันนี้คุณเท้งเขาก็บอกแล้วเขาให้สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วบอกว่าเขารู้ว่าเกมเนี้ยนะครับมีการไปอ้างอิงนะครับถึงเรื่องเพลงหนึ่งนะครับของวง Big Ass รู้ว่าเสี่ยงแต่ยังต้องขอลองถูกไหมครับเพลงนี้ดังมากแล้วก็มีคนไปบอกแล้วสื่อก็ไปถามคุณเท้งแล้วว่าเฮ้ยคุณจะต้องเสี่ยงนิติสงครามนะคุณเท้งเขาก็ประกาศชัดเจนหากลัวไม่บอกว่าถ้าจะเอาเรื่องนี้มากลัวนะครับเขาก็ไม่ใช่ผู้นำทางการเมืองนะฮะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็ต้องถามสว89คนแล้วมีปัญญาจะคว่ำเท้งไหมนี่ถามตรงๆนะอาจารย์จะมองว่านี่คือคือพวกนักร้องอะไรเนี่ยนะครับผมไม่ได้มีประเด็นเขาก็ร้องของเขาไปแต่สว89คนถ้าอยากเจ๋งนะไม่อย่าให้คนเขาไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าไปยืมมือคนอื่น89คนเนี่ยท่านเคยออกฤทธิ์ออกเดชมาแล้วใช่ไหมล่ะอะไรนั่นล่าชื่อการตรวจจริยธรรมคนนั้นคนนี้อาจจะลงมือกี่โมงไม่งั้นเสียราคานะผมบอกให้นี่คือเป็นการปลุกให้สว89คนเปล่าผมไม่ได้ปลุกนะเพราะท่านพูดเองผมไม่เคยปลุกใครทั้งนั้น ถามว่าถ้าสวไม่พูดแบบนี้ผมจะมานั่งพูดแบบนี้ได้ยังไงก็เลยจะรอดูท่านพูดเองผมก็แค่ถามว่าเอาแล้วเนี่ยผมล้างตาดูอยู่ว่าสว89คนหรือ100กว่าคน170ผมบอกให้เลยก็ได้170คนเนี่ยตกลงจะเชื่อเท้งกี่โมงฮะจะลงมือกี่โมงหรือแค่ขอโทษนะดีแต่พูดถ้าท่านดีแต่พูดนะผมบอกนะราคาหมดนะราคาทางการเมืองเนี่ยมันวัดกันว่าคุณลงมือทำจริงหรือเปล่านะครับจะทำกี่โมงอย่าไปตัดอะไรนะประเภทไปเอาปรากฏการณ์นักร้องที่เขาไปร้อง
และเอามาแนบเนียนนะครับลงมือเองเลยจะลงมือกี่โมงเพราะวันนี้ส้มเขาบอกแล้วกูไม่กลัวมึง โอ้ยอาจารย์ศิโรจน์นี่ฝั่งที่เขาบอกว่านี่ฝั่งแบกน้ำเงินนะอาจารย์จ๊ะเนี่ยเขาก็ชงให้ลุยเลยชงให้ลุยอย่างเดียว อาจารย์ศิ ที โรจ นี้ น์ ผมว่าตอน อาจารย์ศิโรจน์มองปรากฏการณ์นี้อย่างไรระหว่างสวกับคุณเทงตรงๆก็คือที่เขาถูกกล่าวหา ผมว่าคำว่าสวสีน้ำเงินเนี่ยคนใช้ก่อนคุณเทงพูดนักวิชาการก็ใช้สื่อก็ใช้นะครับแล้วก็ใช้กันมาเป็นเวลานานแล้วเขาใช้กันทุกคนคุณเทงไม่ได้เป็นคนแรกที่พูดก็สวสีน้ำเงินนะครับไปไหนมาไหนก็ต้องใส่แต่สีน้ำเงินกันจริงๆไปไหนมาไหนก็ไปกันขอโทษนะครับไปเป็นคณะไปเป็นพรวนนะครับไปเป็นกลุ่มไปเป็นก้อนจริงๆนะครับแล้วก็ถามว่าสิ่งที่เรียกว่าสวสีน้ำเงินมีไหมก็ดูง่ายๆว่าหน้าที่สวตามรัฐธรรมนูญเนี่ยคือเป็นผู้ที่คอยมีความรู้ในเรื่องออกกฎหมายต่างๆใช่ไหมครับคอยตรวจสอบความถูกความควรของรัฐบาลเคยเห็นสวสีน้ำเงินวิจารณ์การทำงานของรัฐบาลไหมครับช่วงที่เรามีปัญหาเรื่องน้ำมันขาดแคลนมีการกักตุนน้ำมันเนี่ยสวสีน้ำเงินเคยพูดอะไรเรื่องพวกนี้ไหมครับช่วงเศรษฐกิจไม่ดีสวสีน้ำเงินเคยพูดอะไรเรื่องพวกนี้ไหมครับช่วงกัมพูชาทำร้ายประเทศไทยสวสีน้ำเงินเคยพูดอะไรพวกนี้ไหมครับคือเราไม่เห็นบทบาทสวเหล่านี้จริงๆที่จะวิจารณ์การทำงานของรัฐบาลเวลารัฐบาลทำอะไรผิดเลยรัฐบาลกู้เงิน400,000 ล้านสวเคยวิจารณ์ตั้งคำถามอะไรไหมครับเรื่องไหนที่คนไทยถามผมไม่เคยเห็นสวทำอะไรที่คนไทยถามเลยเพราะฉะนั้นสวสีมันต้องยอมรับว่ามีจริงแล้วคนพูดเนี่ยคนแรกเนี่ยไม่ใช่เทงคนไทยเนี่ยอะไรเห็นเองนี่ข้อที่1ข้อที่2เวลาคุณเทงพูดเรื่องสวสีน้ำเงินผมว่าทุกคนฟังก็รู้ว่าสวสีมันก็หมายถึงพวกท่านที่เป็นสวแล้วคนไทยก็วิจารณ์สวสีน้ำเงินเหมือนกับเมื่อก่อนเขาวิจารณ์สวยุคลุงตู่ใช่ไหมครับหรือว่าเมื่อก่อนคนไทยยุคก่อนก็จะวิจารณ์สวยุคคุณทักษิณว่าเป็นสภาผัวสภาเมียคือคนไทยเนี่ยเขาฉลาดเขาเห็นว่าพรรคการเมืองหรือองค์กรการเมืองเนี่ยมักจะตั้งสวจากคนของตัวเองแล้วเอาคนของตัวเองเป็นคนคุมองค์กรอิสระแล้วก็ใช้องค์กรอิสระเป็นเครื่องมือเช่นวันนี้เราเห็นแล้วว่าองค์กรอิสระอย่างปปชที่มาจากยุคลุงตู่ลุงป้อมเนี่ยนะครับก็ไม่ยอมเปิดเผยเรื่องบัญชีทรัพย์สินลุงปู่ลุงป้อมใช่ไหมครับจนปปชติดคุก2 คนก็ใช่แกนี่ก็คือตัวอย่างของปปชที่มาจากสวในยุคลุงตู่สวสีน้ำเงินยุคนี้ก็มีปัญหาแบบนี้เรื่องคดีศักดิ์สยามต่างๆคุณจะเอายังไงปปชยุคนี้ก็มีปัญหาแบบนี้เรื่องคดีศักดิ์สยามจากสวเนี่ยจะเอายังไงมันสวสีน้ำเงินมีจริงนะครับแล้วเวลาคนวิจารณ์เขาวิจารณ์เพราะว่าเขากังวลว่าพรรคสีน้ำเงินเนี่ยอยู่เบื้องหลังสวแล้วก็ไปควบคุมองค์กรอิสระต่างๆจริงๆอย่างนั้นคุณจะอธิบายยังไงปปชคดีศักดิ์สยามมันอธิบายเป็นคดีคุณคดี DSI นะคดีหัวสวเดี๋ยวก็จะหลุดในกกต.อีกเพราะฉะนั้นคดีสีน้ำเงินเนี่ยมันค่อยๆหลุดในชั้นทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องสวสีน้ำเงินผมต้องขอร้องสวสีน้ำเงินนะครับแล้วต้องขอร้องรัฐบาลด้วยว่าอย่าพยายามไปพูดในสังคมคิดว่าสีน้ำเงินคือสีของสถาบันนะครับเพราะเวลาคนเขาวิจารณ์สวสีน้ำเงินเขาวิจารณ์พวกท่านแต่ท่านไปใช้สีน้ำเงินเป็นสัญลักษณ์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านไม่อยากให้มันเกิดความเข้าใจผิดท่านเลิกใช้สีน้ำเงินซะท่านประกาศว่าท่านเป็นสวธรรมดาเหมือนคนทั่วไปไม่ต้องผมสวสีน้ำเงินไม่ต้องพูดนะครับพอพูดปุ๊บแล้วคนวิจารณ์ท่านก็หาว่าเขาพาดพิงสถาบันแต่มันไม่ใช่ท่านนั่นแหละไปพาดพิงสถาบันโดยเอาสีของสถาบันมาใช้หรือเปล่าแล้วที่อาจารย์จ๊ะบอกนะเมื่อไหร่จะฟ้องกี่โมงมันฟ้องไม่ได้อยู่นะมันมีอำนาจตามกฎหมายในการฟ้องจะฟ้องไงก็วันนี้ประมาทไงด้วยการโฆษณาเขาไม่ได้วิจารณ์ตัวบุคคลนี่ครับเขาพูดถึงสวสีน้ำเงินแล้วเขาไม่ได้พูดชื่อใครเพราะใครที่มาโวยวายคุณคือคนยอมรับตัวเป็นสวสีน้ำเงินนะก็เขาไม่ได้ว่าใครเขาว่าสวสีน้ำเงินแล้วดีมีคนมาโวยวายว่าอย่าว่าสวสีน้ำเงินอย่าว่าสวสีน้ำเงินคนที่มาโวยวายคือคุณเป็นคนออกใบประกาศบนหน้าผากคุณว่าคุณสวสีน้ำเงินเพราะเขาไม่ได้พูดถึงใครเลยเขาว่าใครครับไอ้สิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยผมถึงบอกไงท่านเป็นวุฒิสภาใช่ไหมถ้าท่านมั่นใจว่าสิ่งที่คุณเทงพูดเนี่ยนะครับเอามันเข้าเงื่อนไขที่ท่านจะใช้อำนาจของท่านเนี่ยผมรอดูอยู่นะผมรอดูอยู่ตกลงจะล่าชื่อตรวจสอบจะให้ทำกี่โมงตกลงจะทำอะไรนะจะตกลงประเทศนี้เขาเนี่ยกี่โมงประเทศนี้ตรวจสอบสวไม่ได้ใช่ไหมตกลงประเทศนี้ถ้าใครวิจารณ์สวต้องไปกราบขอโทษสวเหรอเราวิจารณ์สสกันทุกวันใช่ไหมคุณเทงเราก็วิจารณ์ทุกวันคุณอนุทินเป็นนายกเราก็วิจารณ์กันทุกวันคุณยศนันท์เป็นรองนายกเราคุณสุริยะใครต่อใครคนไทยวิจารณ์ทุกวันไม่มีใครมีปัญหาอะไรเทงไม่เคยบอกว่าใครวิจารณ์ผมต้องมาขอโทษใน3 วันคุณอนุทินก็ไม่มีอาจจะมีงอนนิดหน่อยแต่แบบมาขอโทษใน3 วันไม่มีประเทศนี้มีสวอยู่กลุ่มเดียวที่แบบเฮ้ยใครวิจารณ์ผมคุณต้องมาขอโทษผมภายใน3 วันคนไทยยอมไหมครับมีคนแบบนี้กินเงินเดือน120,000แล้วลูกน้องอีก120,000เดือนละ300,000 400,000ใครวิจารณ์ต้องมาขอโทษพวกผมภายใน3 วัน
อนุทินใหญ่กว่าคุณเขายังไม่ทำเทงก็เป็นตัวแทนประชาชนโดยตรงเขายังไม่ทำผู้บัญชาการทหารอธิบดีองค์กรอิสระเขาไม่ได้ด้อยกว่าคุณก็ไม่เคยมีใครทำขนาดนี้ศาลยังไม่พูดขนาดนี้เลยนะครับว่าใครวิจารณ์ศาลต้องมาขอโทษใน3 วัน คุณใหญ่มาจากไหนเอาอย่างนี้ก่อน นั่น แล้วล่าสุดเนี่ยนะ สั้นๆ ผมบอก อาจารย์ ให้นะครับ ไอ้กรณีท็อกซิกที่ต้องบอกว่ากำลังดำเนินการกันอยู่เนี่ยนะครับเอาอย่างเรื่องของตอนเนี้ยที่เป็นข่าวกันก่อนหน้านี้แล้ว ผมเป็นคนเอามาเขี่ยลูกเองอะเรื่องตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ครับ นะครับ อันนี้เนี่ยคือสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ที่เห็นเลยว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยนะครับมันจะเกิดภาวะไม่ตรงปกกันในศาลรัฐธรรมนูญ ครับ นะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ประชาชนเขาสัมผัสได้นะครับ ผมถึงเรียนพวกสวนะฮะ ครับ บอกว่ายิ่งท่านสร้างท็อกซิกมากเท่าไหร่ ท่านก็สู่ท็อกซิกของท่านที่ท่านสร้างไปด้วย สุดท้ายเนี่ยนะครับท่านก็ตายอยู่ดีนะครับผมพูดตรงไปตรงมาเหมือน PM 2.5 โอเค คุณก่อให้เกิดมลพิษ คุณก็สูดมันไปด้วย คุณก็ไม่รอดหรอก และผมเรียนย้ำนะครับว่าพรรคส้มเขาประกาศแล้วว่ากูไม่กลัวมึง เพราะนั้นสวแน่จริงเปล่า โอเค ทำให้เห็นหน่อย รอดูนะฮะ ครับ จากทั้ง 2 ท่านคุณผู้ชมครับ ครับ ประมาณนี้ฮะคุณผู้ชมครับ เอาละติดตามกันต่อประเด็นการเมืองไทยรวมถึงกัมพูชาด้วยนะครับ ครับผม ก็ฝากไปถึงประชาชนชาวไทยเราต้องเป็นปึก ประ แผ่ ชาน ชนนี่คุณหมายถึงพรรคหรือหมายถึงใคร ประชาชนชาวไทยโอ้โห ผมฝากคุณเซนได้ไหมครับ ฝากคุณเซน ช่วยทำขนมเขมรให้คนไทยรู้จักหน่อย อย่าไปแบนคนเวียดนามที่ชอบขนมไทยเลย แสดงว่าข้าวเหนียวมะม่วงเราเนี่ยแรง แน่นอนแน่นอน นี่มาแนวซอฟต์พาวเวอร์เลยนะเนี่ย แรงจนมีคนอิจฉาแล้วว่า ใช่ ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่าน สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ศิโรจน์สวัสดีครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการนะฮะทุกคอมเมนต์ที่ส่งกันเข้ามารวมถึงคุณบีไลท์โลโก้ด้วยนะครับที่บริจาคโดเนทเข้ามานะครับขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ